ฮัลโหลครับสวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะแอบเล่นยามเช้าสักหน่อยอ่าแหมไม่มีใครเห็นหรอกแอบเล่นยามเช้าแบบเนี้ยใช่ไหมเดี๋ยวขอเปิดเพลงสักนิดนึงเนาะเพราะว่าแต่ละพาร์ทนี่เงียบกริบเลยไม่มีใครคุยด้วยไม่มีใครรู้ไอเรามาเล่นนี่ไม่มีใครรู้ดีจ้าโหตื่นไวนะเนี่ยเราเนี่ยแม่ไอพี่ก็นึกว่าจะไม่มีคนมาดูแต่แล้วนะสวัสดีครับเนาะว่าไงคิมตื่นแล้วเหรอเราเนี่ยฮะทำไมตื่นกันไวจังเลยอุตส่าห์ว่าจะโดดหนีมาเล่นคนเดียวนั่นแหละยังมีตามกันมาอีกโอเคดีครับสวัสดีฮะแหมแจกเหมือนเดิมวันนี้แจกเหมือนเดิมแอบแจกยามเช้าไม่มีใครตื่นแน่นอนใช่ไหมเฮ้อเช้านี้ไม่มีใครตื่นหรอกจ้าดีจ้านะเช้านี้คงไม่มีใครตื่นหรอกใช่ไหมใครเพิ่งตื่นบ้างเนี่ยตึงอ่าจริงๆก็พี่ก็ไม่อยากตื่นเลยนะเนี่ยสภาพก็อยากหลับมากเลยเนาะฮ่าอ่าตื่นตั้งแต่ตี 2ครับโอ้โหขนาดนั้นเลยนี่ตื่นทำอะไรตี 2เนี่ยโฮฮ่าทำไมมันเงียบเหลือเกินใครก็ได้คุยกับผมหน่อยดิสักนิดนึงนะสักนิดนึงพิมพ์มาเหอะผมตื่นตีงับเหรออ๋อเนาะพี่ลืมหยิบน้ำมากินนะเนี่ยโมกันเปล่าเนอะใช่ไหมใช่เนาะเราไม่โม้ด้วยแหมสุดยอดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะเอาละมาปั๊บซึ่งวันนี้ยามเช้าเราต้องมาเปิดกล่องก่อนวันนี้ไลฟ์เร็วเนอะใช่เนาะครับเนาะเราจะไม่มีการบอกกันเนื่องจากเราจะมาแจกของนะยามเช้าเดี๋ยว10 โมงก็เดี๋ยวค่อยส่งชื่อตัวละครให้ผมเนาะเดี๋ยวขอนี่ก่อนเปิดกล่องเล่นก่อนอันดับแรกเราต้องใส่ไอเทมบวกโชคเข้าไปเต็มที่ปั๊บติดไหมว่าเลิกกี่โมงอ่ะน่าจะกี่โมงดีน่าจะกี่โมงดีวะก็น่าจะประมาณเที่ยงมั้งมั้งด้วยนะต้องมีมั้งด้วยอ่าซึ่งพี่ก็จะมาเปิดกล่องไหนก่อนดีมีอยู่10 กล่องเนี่ยน่าจะเที่ยงแหละเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ไปทำธุระก็น่าจะเที่ยงแล้วเลิกเล่นเหรออ๋อโอเคซึ่งกล่องที่มีก็จะมีกล่องประจำวันอันนี้ทั่วไปแล้วก็นี่เลยกล่องโอลิมโพส10 กล่องเราจะเอาให้ได้ในกล่องมันมีอะไรนะรู้สึกอาเดสเหรอฮาเดสจัดไปเย้นะลุยกันเลยแล้วก็มีถุงประกายดาวหลากสีเนาะกล่องฟินิกกล่องแบบอะไรเนี่ยวันหยุด
ฮ่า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 กล่องเปียโร่ด้วยเปิดทุกกล่องอะวันเนี้ยมีกล่องอะไรเปิดทุกให้หมดเลยเราจะมาใช้ดวงให้หมดกันไปในยามเช้าอย่างนี้นะฮ่าฮ่าฮ่าเนาะจุบจุบจุบโจโจโจแบบเพลงมันไหมเพลงมันไหมมันมากเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงรับของก่อนเพื่อจะได้กล่องเพิ่มยัดเข้าไปยัดให้ชูเข้าไปก่อนยัดให้หมดได้กล่องหนึ่งเห็นนะได้กล่องผมมา1 กล่องซึ่งนี่มันก็ยากเหลือเกินนะจนกว่าจะได้แต่ละกล่องมาเนี่ยบัตรประจำเดือนไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาบัตรมาเอาไปลุ้นเอาก็ได้ชุบบัตรอีกแล้วบัตรนี่น่าจะเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยโอ้ใครนินทาพี่วะเนี่ยอะไรเหรออะไรปืน หาไปไหนเยอะๆอ๋อดีครับหาจากไหนเยอะๆเหรอกล่องเหรอกล่องก็จะมีอันเนี้ยอะไรนะเนี่ยช่วงเช็คอินเนี่ยนี่ร้านค้าเช็คอินปั๊บนี่เลยที่พี่แลกมาอันนี้ใช้15 พอยต์ในการแลกได้5 กล่องต่อ15 พอยต์เฮ้ยโอ้ยใครนินทาพี่เนี่ยห่มผ้าแล้วหนาวอะไรจะปานนี้อยากมีคนกอดจังเลยแจกอะไรก็จะไปสุ่มของแจกเหมือนเดิมเนาะในตู้อะไรปืนหรือดาบอะไรเหรออะไรเนี่ยเนาะเดี๋ยวผมก็แจกของพวกของสุ่มนี่แหละมาจัดก่อนเลยชูเอาแบบธรรมดาก่อนนะเอากล่องผมก่อนแล้วกันชุบน้ำยาสรุปน้ำยามา2 อันเลยอาหารชูอาหารชูนี่ไปเล่นเอาอย่าก็ได้เนาะกล่อง2น้ำยาสรุปกล่องนี้ก็ได้แต่น้ำยาเนาะซึ่งพี่นี่น้ำยาทั้งนั้นเลยดีได้แต่มีน้ำยา นะต่อเช้านี่ไม่ค่อยมีคนรู้หรอกพี่แอบมาเล่นเช้าปกติจะเห็นพี่เล่นตอนเที่ยงใช่ไหมแว่นตาคุณครูสีดำฮะแว่นหนวดคุณครูแว่นหนวดคุณครูทำไมต้องเป็นแว่นหนวดคุณครูด้วยเนี่ยปั๊บห่วงยางวัวตัวใหญ่เอาละไปเรื่อยพาปิตาลายวัววันนี้โอเคหน่อยนี่น่าสนใจหน่อยเนาะไหนเหลือ10 กล่องก่อนปั๊บกระเป๋าซึ่งทำไงดีมันต้องทำยังไงดีเอาเป็นว่านะเข้าร้านค้านะเหมือนมีคนเคยกล่าวไว้ว่าไม่ใช่สิต้องบอกว่าคุณย่าเคยกล่าวไว้ว่าการจะสุ่มอะไรให้ได้มาง่ายๆจงเปลี่ยนสีหน้าและท่าทางของเจ้าซะ เราจะเอาหน้าไหนดีต้องเหวอนะประมาณว่าได้ของดีแล้วเหวอเลยอย่างนี้นี่แหละต้องประมาณนี้มันต้องได้ของดีแน่นอนเพราะเราทำหน้าเหวอไว้แล้วก็คือประมาณว่าได้เลยขนาดนี้นะสภาพที่เพิ่งตื่นนี่ก็ไม่ไหวแล้ว เมื่อวานก็ซัดตีเท่าไหร่วะเนี่ยโอเคไปกล่องบัฟจัดไปวัวมาอีกอะจัดไปเรื่อยๆเลยพาปิตาหนูจิ๊ดด้วยชุบกระเป๋าสุ่มไปเลยสุ่มให้หมดเฟรมลูกเจี๊ยบสุ่มเฟรมทานตะวันชวบกระเป๋าสีชมพูเหลือ2 อันกระเป๋าสีครีมอันสุดท้ายชิงช่อได้ห่วงยางวัวอีกอะอันนี้มันไม่มีของถาวรเลยหรือไงเนี่ยเดี๋ยวกล่องโอลิมโพส
ไว้ที่หลังไกลดาวก่อนเชื่อขวด1 ขวด2 ขวดโอเคต่อเชื่อขวดอีก1 ขวดแล้วก็สวัสดีครับเจฟุกครับผมสวัสดีครับ แหมผมแอบเล่นยามเช้าก่อนได้ขวด2 ขวดแล้วก็ขวดอีก1 ขวดแหมกล่องอันนี้เอาให้หมดก่อนให้หมดตัวเช่าชุด7 วันกับตะโกนอีก3 อันเหรอโอเคอีกอันจะไปคูปองสุ่มดีเราจะมาสุ่มของกันเนาะนมเหรอโอเคเอาไว้อัพเลเวลสัตว์เลี้ยงเนาะฮัลโหลฟินิกแม่ของฟินิกเฮ้ยโคตรหนาวเลยตอนเนี้ย โอ้ยผมผ้าแล้วผมอะเอาโอเคครับเดี๋ยวติดตามให้นะครับเนาะโอเคเนาะเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะเดี๋ยวผมติดตามคุณติดตามผมโอเคนะโอเคเป็นการแลกเปลี่ยนกันเอาละกองฟินิกใช้นิ้ววิเศษจิ้มลงไปชิงปิบตาปิบก่อนลูกอม ลูกอมน้ำยาพิเศษปะโถอะไรเนี่ยไปเอาใหม่ใจเย็นเอาโอเคเปียโลก่อนหมวกปาร์ตี้เหรออย่าเพิ่งลั่นอันนี้สิเหรียญ3 อันเนาะปั๊บได้เหรียญอีก1 อันเหรียญอีกแล้วพี่เทพจัง ไม่หรอกไม่จริงไม่เอาอย่าชมพี่มาอย่าพี่เขินไม่จริงหรอกไม่จริงเนาะเหรียญทั้งนั้นเลยเหรียญมาล้วนๆเลยเหรียญอะไรจะปานนี้นะแล้วก็กล่องบัฟอีก2 อันเหรอจัดไป1 วันโอ้อยากได้ถาวรบ้างอะมีไหมเนี่ยชิงเฮ้ยโอ้กล่องสมบัติขององค์หญิง1 กล่องมีอะไรสุ่มเล่นละนะฮ่าเอาไหนก็ดีอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะพี่อยู่จังหวัดไหนครับพี่อยู่ระยองเนาะอะไรครับยังไม่มีอะไรดีเลย เนาะเอาละชิเราต้องทำวิธีไหนก่อนนะวนก่อน3 รอบปะฮะใช้วิธีวนก่อนวะรอบกล่อง1 2 3เอาเปิดกล่องปั๊บซูเปอร์หัวหน้าห้องบัตรเช่าชุด7 วันปิบตาปิบทำไมมันไม่มีอะไรดีโผ พี่ปลาลงหม้ออะไรจะอัพเลเวลเหรออัพเลเวลได้เดี๋ยวพี่พาไปอัพเลเวลเนาะเพิ่งได้ซุปเปอร์หัวหน้าห้องมาเลยเดี๋ยวพี่เปิดอันนี้ด้วยให้เนาะได้ไม่มีปัญหาสวัสดีครับสวัสดีนะอย่ากล่องเอาให้หมดเลยสมบัติเนี่ยเปิดสัก4 กล่องชุบได้สร้อยที่7 วันซึ่งสร้อยเรามีอยู่ไหมเอ่ยดูก่อนเช็คสร้อยก่อนสร้อยเราก็มีเยอะแล้วอันนี้บวกเยอะกว่ากันเนี่ยอันนี้บวกเยอะกว่าสรุปเราก็ไม่ต้องไปส่งไปใส่อะไรละเนาะฮ่าฮะทำไมพี่ไม่แจกสไนฮะปืนเนอร์ปินเนอร์สปินเนอร์ให้แฟนคลับแหมงงเลยสปินเนอร์ให้แฟนคลับพี่จะบอกพี่ยังหาซื้อไม่ได้เลยนะครับเนาะสวัสดีฮะเจ๊ฮะสวัสดีฮะเพิ่งเรามาเปิดกันต่อฮะครับอะไรฮะครับผมฮะ จะบอกว่าสภาพเพิ่งตื่นเลยฮะผมไม่เพิ่งตื่นหรอกตื่นนานแล้วตื่น7 โมงเช้าเลยเหรอฮะแม่มีกินเตี๋ยวรอซะด้วย เอาเต็มที่มากล่องโอลิมโพส10 กล่องเอาให้หมดเลยเปิดก่อน2 กล่องด้วยหน้าตาสุดตะลึงตึงเพิ่งตื่น บัตรเชิญเข้าโอลิมโพส3 ชิ้นเอาไปทำอะไรได้เอ่ยแลกของปะครับแต่มันตรงกับวันอังคารนี่วันที่เท่าไหร่วะอังคารเหรอฮะวันนี้วันอาทิตย์ป่ะอาทิตย์วันที่ตรงวันไหนที่ตรงกับวันอังคารวันไหนที่ตรงกับวันอังคารวันที่ก็วันนี้11 12 13ครับ13ตรงกับวันอังคารครับเป็นวัน
ใช่ครับ13วันอัปเดตครับไปลองไปถามดูก็น่าจะมีแล้วล่ะ มีอะไรล่ะฮะไปถามพี่ชวนแล้วว่ามันจะมีอะไรเข้ามา ครับเดี๋ยวสปอยกันนอกรอบครับนอกรอบครับ เอาไว้ให้เหมือนกัน ครับผมขอให้มีผู้ติดตามขอบคุณมากนะครับเนาะนี่จะขึ้น200พี่ก็ดีใจแล้วนะใช่ฮะแค่นี้ก็ดีใจแล้วฮะให้มันถึง1,000เลยถ้ามันแจกถึง1,000เลย โอ้โหขนาดนั้นเลย รีบถึง1,000ไปเลยทำไม่แจกเลย เอ้าเปิดอีกกล่องก่อนแล้วกันฮะชุบบัตรเข้า2อันแล้วก็สร้อยคอข้อไม่ใช่คอ ต้องมีคนอยากได้แน่นอนล่ะทุก1,000เนี่ย น่าจะเยอะนะฮะสร้อยข้อมือปิดเสียงด้วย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  ก้าวไม่มึงไงได้นะฟันหน่อยก็ได้นะฟันหน่อย โอเคทับแล้วนะครับอ๋อขอบคุณมากนะครับอ๋อเพลงเงียบเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเพลงหายเหรอ นี่ลืมเวลานัดเลยเนาะมาไม่ตรงเวลา หมายถึงใครครับ เองแหละ ผมมาตรงเวลานะฮะ ตรงเวลาที่อะไรเนี่ย ผมทัก กู ผมทักไปตั้งแต่กี่โมงฮะ เปิดเล่นคอมตั้งแต่นาฬิกาตรงเลย ผมก็เปิดตั้งแต่8โมงนะฮะแต่ไปเข้าห้องน้ำก่อนล้างหน้าแปรงฟันฮะไม่ไหวฮะไม่ไหวโอเคเปิดเพลงนิ่มๆซึ่งสร้อยข้อมือเราจะบวกโชคกันเข้าไปอีกฮ่าTR โบนัส ปิดมันดูเยอะ ใช่ครับใช่อย่าแจกของยามเช้าสักติดหนึ่ง ประเทศบราซิล แจกเลยใจเย็นสิใจเย็นสิอย่ารีบเราอย่ารีบ จากอะไร อะไรเราอะไรเนี่ย ขอเพลงจากแบ็คบัลเลอร์นะแบ็คบัลเลอร์นี่มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยมันของต่างประเทศด้วย มันน่าจะปิดแล้วถ้ายอดวิวเยอะน่าจะปิดเลย ปิดเสียงไอ้ก้าวมันทิ้งเลยโอเคผมก็ไม่ได้ยินเสียงมาแล้วนะฮะโอเคสรุปเราก็ไปเปิดกล่องกันต่ออีก2กล่อง ซึ่งไอ้ก้าวเนี่ยมันเป็นลูกกูเอง ลูกกูนี่แหละ ฮือลงหม้อกี่โมง มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวลงหม้อ11โมงเนอะ11โมงถึงเที่ยง จะแบ่งอะไรจากข้าดิ ชุบ เป็นลูกกู ทำไมมันไม่มีอะไรดีเลยนั้นเอาใหม่เราต้องใช้สูตรเดิมในการวนรอบกล่องก่อน3รอบ1 2 3เปิดจัดเย่ครับ ใช้คอมเปิดกล่องนะอีกหนึ่ง ใช้เลยนะฮะ ใช้คอมเปิดกล่องนี้เลย เหรอครับ แค่เอามาไปแตะคอมเปิดเลยได้หน่อย ตอนนี้ได้ข้อมือมา4อันแล้วเนี่ยไม่ซ้ำกันด้วยฮะอันไหนดีอันนี้เหรอ แอบต้องการถ่ายภาพมีวัดด้วยมีวัด ใจเย็นๆลงหม้อไม่ได้ต้มกินนะแหม มันจะมาพิธีเจนี่มาที่ไหนวะ เอาไงดี5กล่องรัวๆเลยดีไหมเนี่ยผมว่าผมเปิดรัวๆเลย5กล่องแล้วค่อยมาดูทีเดียวเนาะชูโคตรน้ำ อ้าวผิดอันเปิดผิดกล่องลั่นผิดกล่องซึ่งที่ได้มาก็จะมีนมนะแล้วก็บัตรเข้าโอลิมโพสแล้วก็สร้อยสีเขียวมาอีกอัน เป้ ฮะ ตีแดงเท่าไหร่ ชุดโจมตีเหรอฮะ เด็กจะไปช่วยอะไรนิดหน่อย ชุดโจมตีผมควรจะใส่อะไรดีครับผมก็ไม่รู้เนาะ ต้องไปอ่านสิ ชุดโจมตีนั่งไล่อ่านทีละอันกันฮะ ให้ช่วยหน่อยใครจะไปเยอะๆนะ พลังโจมตีก็ต้องเป็นชุดอันไหนบาท ไม่มีกรอบอะไร ให้ผมใส่เกาะใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมหาเกาะกันฮะเกาะต้องมีแน่นอน มันมีกรอบไป เดี๋ยวผมหาเกาะก่อนเกาะอยู่ฟากไหนก็ไม่รู้ฮะ เด็กหัวร้อน แจกไรเดี๋ยวจะสุ่มของแจกเนาะหลายอย่างอยู่ว่าไงเอ่ย มันโกรธ ชุดเกาะบวกเลือดเฉยๆบวกเกาะเฉยๆอ๋อพวกชุดเกาะนี่ใส่เป็นพรางใช่ไหมฮะ
เจ๊ครับเจ๊ชุดเกราะนี่ใส่เป็นพรางใช่ไหมฮะ ใช่ครับอันที่ไม่ใส่ขาก็มีนะ เหรอฮะ แต่ไม่มีเยอะ อืมเอาเป็นอะไรดี พี่อยู่ไลฟ์กี่โมงน่าจะประมาณเที่ยงเนาะเพราะเดี๋ยวพี่ไปทำธุระ เด็กคุณก็ต้องไปทำเรื่องกันคุณต้องไปนั่งต่อคิวอยู่ อืม แต่ไม่ใช่ว่าต้องทำเกียร์ต่อไป ฮะ แต่คุณไม่ต้องยุ่งเกี่ยวคุณก็แค่ว่าลูกเดียวฟังเดี๋ยว โจมตีบวก167ครับแล้วก็คิบวก35นักรบน้ำแข็งกับโรดอนถ้าลงอดูบิสโอเคเนาะนักรบน้ำแข็งเหรอ ไปไก่แล้วจะเอามาให้ลูกชายเอาให้ นักรบน้ำแข็งนี่ต้องใส่เป็นแบบไหนเอ่ยใส่แบบเข้าไปข้างเอาใส่แบบไม่พรางใช่ไหม ไม่ได้ ครับ ต้องไปลูกพี่พูดไม่ได้ ผมปิดเสียงไว้ฮะ ลูกพี่พูดได้เนี่ย ผมว่าผมปิดเสียงแค่ของผมไม่ใช่เหรอมันไม่ได้ปิดหมดเลยฮะ ลูกพี่พูดไม่ปิดเนี่ยลูกใหม่ดิแล้วพูด อย่าเปิดให้กันนะ ไปช่วยลูกชายเนี่ย เอาเปิดให้แล้วฮะ ไปช่วยได้ไหมไม่อยากเป็น ว่าแต่นักรบน้ำแข็งนี่ต้องใส่แบบไหนไม่พรางใช่ไหมเอ่ยไล่อ่านแต่ไม่พรางโอเคครับ ตัวเดียวเพื่อตีบอล เวลาไม่เคยเปลี่ยนพัน เอ๊ะการใส่หรอ อะไรฮะ ใส่กางเกงในตีบอลอย่างเดียว ใส่กางเกงในตีบอสอย่างเดียวซะด้วยนะฮะ ถ้าใส่กางเกงในตีแค่ตัวเดียวไม่ใส่อะไรเลยเดี๋ยวตัวบอลได้อย่างสบายทำได้หรอ ซึ่งจะดีเหรอฮะ ใส่ด้วยกันเป็นบอกครับ แล้วก็โรยอนใช่ไหมโรยอนเนาะซึ่งชุดน้ำแข็งก็มีอยู่แค่นี้แหละไม่มีเสื้อ ไอ้ยะฉันไม่มีตอนนี้ใครได้ใช่ไหม สร้างห้องเล่นหน่อย ไม่หน่อยอ่ะเดี๋ยวพี่ไปลงไอ้นี่อะไรเนาะไปลงอะไรวะลืมเรียกอะไรวะลง ไม่เกลียดอะเป็นเกลียดใครก็ได้เชื่ออันดับที่ไหน ฮะโอเคเนาะหาคนช่วยลงอดูบิสนะฮะรบกวนมาช่วยกันด้วยนะจ๊ะจุ๊บด้วย มีคนเดียวไม่มีกรอบ แล้วสัตว์เลี้ยงนี่มีตัวไหนที่มันบวกไหมเอ่ยไม่น่ามีนะฮะสัตว์เลี้ยง มีอยู่ดูสิบวกพลังไม่เหล็กบวกพลังเป็นตีบวกกรอบอะไรอะเลือดมันค่อยแต่เดี๋ยวให้ ซึ่งมันเยอะครับ ไล่อ่านอีกแล้วอ๋อเจอแล้วอากูล ไม่มีไอเทมชุบชีวิตสัตว์เลี้ยงช่างมัน 40อันนี้30อันนี้ ชุบ เซเป้ที่ช่วยกูได้มาเนี่ย ช่วยได้ครับได้ใช่คนเดียวสร้างก็ได้มั้งครับดีค่ะดีจ้า เขาไม่เพื่อนของเขา เหรอฮะก็เดี๋ยวสุ่มก็ได้ครับไม่เป็นไร เล่นลันเนอร์ ไม่เล่นการอะไร อาวิสระดับยาก ฉันก็ยังนอนคนเดียวฉันก็ยังคุยคนเดียว ฮ่าโอเค ไม่มีกรอบใส่ของเขาแต่ต้องให้ทุกคน อะไรนะพี่เป้ลงคลิปจีบสาวในเทเลเนอร์ให้ดูหน่อยแบบไม่สตรีม เอาขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้อต้องทำด้วยไหมเนี่ยพี่ต้องทำด้วยไหมเนี่ยขอมาแล้วพี่ต้องจัดให้ใช่ไหม ใส่แว่นตาหน่อยทำไมใส่แว่นตาไม่ได้ใส่นี้แล้วกันไม่ได้ดูนานเลยอีกแล้วเหรอเราเนี่ยทำไมเราไม่เข้ามาดูพี่เลยฮะผมพร้อมแล้วเดี๋ยวกล่องอีก5กล่องค่อยเปิดทีหลังแล้วก็เดี๋ยวแจกแน่นอนวันนี้สุ่มแจกนะจ๊ะไม่สุ่มอะแจกสัก10 คนอะใครไวใครได้เอ้า10 คนพอหน้ากากเปิดพางก็ต้องเปิดเป็นอาร์กอนเหรอลองถามคนนี้ก่อน ฮะ คนนี้เขาเป็นฝรั่งเนี่ยถามก่อนเลยตามไปเลย อะไรฮะ เขาเล่น
เทียวเนอร์อยู่ อ๋อครับผม ตัวเองว่างเปล่าเขียนเลย สวัสดีครับพี่กรณ์ครับสวัสดีครับผมเนาะ แล้วคนใดจะสงสัยว่ามันพูดว่าตัวเองพูดอะไรไม่ต้องสงสัย แจกอะไรอ่ะแจกอะไรดีเนาะแจกอะไรดีเนาะ แจกที่ไหนเนี่ยแต่กับพี่เขาเรียบร้อยก็ยังดีใจแล้วให้ตายเดี๋ยวมึงที่กรอบเขาเลย จริงก็เปล่าเทพีพีนี่คนนี้ได้แน่นอนเนี่ย อย่าจะบล็อกชื่อคนนี้ไปก่อนแล้วจะไม่แจกคนนี้ใช่ไหมน่าจะดีน่าจะดีน่าจะดี เขากะ แล้วถ้าใส่ชุดอัศวินเอกนี่มันจะบวกไหมเอ่ย ก็ใส่ชุดเกราะแบบอัศวินใส่อะไรเยอะนะ ผมใส่ของอะไรโรยอนนะฮะโลดอนอะไรนะฮะเอาเป็นว่าลงสภาพนี้เลยแล้วกันเนาะมาฮะผมพร้อมแล้วครับ แต่ลูกชายก็พอ อันไหนว่าลืมครับเข้าอันไหนจำได้แล้ว แต่คุณแม่ไม่มีเสื้อเกราะเพราะคุณแม่ขอผ่าเก้า เอาระดับไหนก่อนฮะ เอายากไปเลย โอเคครับสูงสุดเลยนะครับรองเท้าติดปีก ไม่ไหว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ทำก็ได้นะเปิดเมื่อไหร่ก็จะนี่ไง ฮะเจ๊เข้ายังครับ รอให้เด็กสักครู่ ยังไม่เล่น30 คน30 คนเดี๋ยวพี่เล่นตอน 11 โมงเนอะเดี๋ยวพี่มาช่วยปั๊มเลเวลให้เนอะ11 โมง ไม่มีกรอบคนเดียว เอาละฮ่าฮ่า นี่อยากจะให้ทุกคนช่วยอันนี้ด้วยนะ ฮะลงกันแค่นี้เหรอครับแป๊บครับเอาลงแค่นี้กันจริงๆเหรอฮะ อาร์มไปไหนวะอาร์มหาย ตายเลยกัน ฮะอันนี้เจสส่งอะไรมาให้ผมครับอะไรวะเอาผิดอันเปิดผิดหน้าค้างเลยเดี๋ยวมาโอเคจ้าก ดเลยไหม ครับแล้วแต่เลยฮะคงไม่มีใครเข้ามาร่วมแจมกับเราแล้วมั้งฮะ ยังมีอยู่ด่านที่เราอยากให้ทุกคนมาช่วย ชู นี่ไง3 ด่านเนี่ยจะช่วยได้ไหม มันคือด่านอะไรวะ คนรู้ไม่ได้อยู่ ลงเลสเหรอฮะ 3 ด่านนี้จะเป็นด่านที่ยากที่สุดฉันไม่เคยผ่าน ชื่อ ฉันไม่มีกรอบต้องเอาก้าวด้วย ก็ดีครับ หลังๆนี้ต้องหาเพลงเปิดฟังบ้างละ มันเงียบสนิทเลยฮะ อุ้ยโดนแล้ว ฮึบทีได้แค่ดอกไม้ เฮือเข้าทีละ10เข้าทีละ9ครับเข้าผมทีละ9เอง ของพี่ตีได้แค่ดาบ300เองของเองดอกละ1,000เองแค่ดอก เหรอฮะไม่ได้ดูครับ ใส่แล้วครบเป็นแปด ไม่ได้ดูฮะตี500เองฮะ ดอกเข้า500ก่อนเนี่ย ชั่วตัวลบ แถวนี้มันไม่มีดาวตกที่ว่ามีกว่าบาทเลยนะเฮ้ย ชั่ว โอ้ยจะตายแล้ว เหรอฮะ จะหมดแล้ว นี่ก็จะตายแล้วครับ ดับแล้วเรียบร้อย จะตายแล้วจะเหลือนิดเดียว มีต่ออีกตัวไหมฮะเนี่ย มี นั่นไงบันไซเลยครับ ให้รีบเหยียบเปล่าตายเลยนะ ยศอะไรเหรอยศโอเคครับพี่มังกรครับดีครับพี่มาช่วยก็จะดีมากเลยครับ เฮ้ยโอ้โหไฟแรงไฟมันร้อนไฟมันแรงอย่าไปเล่นกับไฟนะจ๊ะหนู นี่ปาใส่ไปไม่กี่ดอกมันจะล้มละ ยศตัวนี้พี่ยศตันเนาะ ไม่ เชื่อ จะตายไม่ว่าจะไฟ เฮือ มันไม่ไปลงสักที
นิ่งก่อน ทำไมอ้าวล้มแล้ว เก้าเก็บกล่องไปเก้า ใช้ตัวอะไรพี่ใช้อะไรนะชิโฮะ เก็บกล่องไปไว้เก็บกล่องไว้เกิดดาวไว้เก็บกล่องไว้ก่อนเกิดไว้ปลาลัวกันสองคนให้ชนไปตัวปลาดิมันต้องให้มันบินก่อนปลา ชุบชุบ มันบินก่อนขึ้นปลาเพราะมันไม่ล้มไง ชุบเอื้อผมแจมด้วยได้นะได้ไม่ว่ากัน กูสามลบเลือดได้เลย เฮ้ยโอ้ยโดนอีกแล้วอะไรเนี่ยใส่ฟ้า ปลาดาวมันดิ เฮ้ยโอ้โหไฟมันร้อนไฟมันแรงอย่าไปเล่นกับไฟนะจะจำไว้ให้ดีโอ้โหระเบิดอีกเอาตาย เราต้องมีการพากย์เอฟเฟกต์เสียงซะบ้างใช่ไหมทำไมผมชนไม่ได้ สองคนที่จะตายแล้วอ่ะ ก็ใช่ครับเดี๋ยวชุบชีวิตเอาครับไม่เป็นไรถ้ามี มันจะตายแล้วตายเถอะ เฮ้ยชูไม่เอาไม่โอ้โห17เหลือ17เฮือเลือด17ทำอะไรได้วะเนี่ยเฮ้ยไอ้3เหลือ3แล้วเหลือ3แล้วเฮ้ยโอ้โหดับอนาถหนึ่งโอ้โหชุบชีวิตเลยแล้วกันอย่างเงี้ยแล้วผมรีบกดทำไมเนี่ยเร็วโดดกล่องครับเร็วฮะยอมก่อนดิยอมอะไรเหรอยังไม่ต้องยอมหรอกชุบชีวิตมีอีกเยอะแยะไม่เป็นไรดีดอหนึ่งมีแม่เหล็กเว้ย โอเคครับเดี๋ยวผมแอดไปฮะแล้วทำไมพี่ไม่เข้าทอล์กเหรอฮะบันไดขึ้นบันไดชัวคนที่จะรอดได้หรือเปล่าผมจะ ชัว300กับ200กับ1,000แม่งจะตีตายว่าแม่งถูกก็ตายอยู่ที่ของคุณเจ้าเกาะไม่มี ต้องตอดหลังเขาครับ มันพังไม่มีคอนซ่อม ผมเล่นรอนะพี่เป้ได้ ไม่มีคอนซ่อม เหรอฮะ ก็เลยได้แค่นี้แหละกะ ชุบ ก็น่าจะได้ดอกละ2,000หรือเปล่า ผมเหรอผมได้1,000เดียวเอง1,000กว่าฮะติดขี้ได้1,000กว่า บนมีที่ เฮือ มันตรงมันของเล่นบ้าเลย นั่นสิ ของเล่นแบบนี้ใครอยากเอามาเล่นที่บ้านก็มาเล่นดู ไม่เอาครับถ้าของเล่นแบบนี้นะฮะเฮ้ยฮึบชั่วเราต้องร้อยหลังครับเราตอดหลังเข้าไปเรื่อยๆโอ้โหแรงจะแรงไปไหนชัวจบยังฮะมีอีกฮะนี่กี่ตัวกันแน่ครับเนี่ยจบแล้วโอ้นึกว่ามีอีกโหสุดยอดเปิดการ์ดได้อะไรเอ่ยแพ็กการ์ดโอเคไว้สุ่มของฮ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะชุบแป๊บหนึ่งโอเคครับเดี๋ยวผมแอดไปเนาะเพิ่มไปแล้วนะครับผมเพิ่มมีกรไปแล้วนะฮะครับลงเลสนะฮะเลสระดับไหนก่อนครับเอาระดับเริ่มก่อนแล้วกันนะฮะอันไหนครับอันไหนละฮะอนูบิทโหมดเหรอยังอนุมิตโหมดอยู่นะฮะแล้วครับอ้าวนั้นต้องเพิ่มชื่ออันนี้ไปครับเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งเนาะ
อย่าแป๊บหนึ่งนะฮะอ้าวไปไหนแล้วหัวห้องหายอย่ารอแป๊บหนึ่งนะฮะทำไมแม่ผมเป็นหัวห้องวะ แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งหัวห้องหายครับหัวห้องหายกดเชิญไม่ได้ครับผมไม่ใช่หัวห้องกดเชิญไม่ได้ครับผมลองกดดูแล้วมันไม่ได้ผมกดเชิญไม่ได้ครับผมกดเชิญไม่ได้โดนวันเด็กของรับเพื่อน ผมกดเชิญไม่ได้นะฮะรอครับอย่าแป๊บหนึ่งนะฮะอย่าพึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะผมอยากเป็นหัวห้องเหลือเกินครับตอนนี้ แล้วถ้าออกมันจะมีนับเวลาดีเลย์อะไรไหมฮะตามมาไม่ได้เนาะเดี๋ยวให้ผมเป็นหัวน่าจะดีที่สุดมั้งฮะ จะเอาไงล่ะกูเองออกได้ล่ะ ออกได้ครับออกได้ ออกดิ ออกได้ฮะ กูต้องได้รอ เหรอฮะ จะเอาออกไปเอาเองได้ดิ โอเคฮะเดี๋ยวผมสร้างเองกดอันไหนว่าเลือกแรนดอมหรือว่าอันไหนฮะฮาร์ด5เลยนะฮะใช่ไหมฮะเจ๊ครับฮาร์ด5ใช่ไหมฮะแล้วก็อันนี้ต้องการใช้หินเรียกเพื่อนหรือไม่กดตกลงเชิญ ไม่ได้สักอันเลย เชิญ เชื่อได้แล้ว เชิญเชิญ ที่เหลือขาดหมดเอาไอ้เหี้ยดูกูลืม ใช่ลืมแอดชื่อเอาชื่อมาเร็ว ไอ้ก้าว แอดไปแล้วแต่พี่ปฏิเสธ ๆเนี่ยพี่โหดร้ายสร้างใหม่ผมสร้างแล้วครับผมสร้างแล้ว เองเพื่อนในนี้ไม่ได้แล้วมันเชียนใหม่เลย การเพิ่มแล้ว โอเคฮะเชิญใหม่จะลืมลูกตัวเองไม่ได้แล้ว นี่เป็นไงฮะ เชียนใหม่หมด เชิญมาให้หมดแล้วฮะ เข้ามา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเพิ่มพวกนี้ก่อนเข้าห้องผิดมีห้องผิดด้วยเหรอฮะ พรุ่งนี้ก่อนต้องพาคุณไปเก็บก่อนนะ โอเคเอาใครจะมาเอาสร้างใหม่ใช้หัวอนุบิตด้วยหัวอนุบิตจะได้ไม่หลุดหัวอนุบิตนี่อันไหนฮะใครมีหัวอนุบิตครับ อะไรมาดูบิ๊กก็ไปซื้อเอาดิขายในราคาเลย แล้วฮะแล้วต้องออกแล้วสร้างใหม่ใช่ไหมเนี่ย ทำไมเหรอ เขาบอกให้ใส่หัวอนุบิตไว้ด้วยครับ แต่เองก็ไม่ใส่มันมีขายอยู่ขายของแพงเชียว เหรอฮะเท่าไหร่ฮะ นะ เท่าไหร่ครับ ไม่รู้ดิน่าจะ10,000 หรือ 5,000นี่แหละ แคทเหรอฮะ ไม่เอาเห็นเป็น TR เลย เหรอฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอดูก่อนมีของขวัญเข้าไหนว่าอ๋อเจอแล้วโอเคครับขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวผมสร้างใหม่นะฮะโอเคมาผมเชิญมาฮะชุบโอเคเพิ่มแล้วเนาะจะได้ไม่หลุดโอเคครับผม มาเขาไม่อยาก อ้าวไม่มีใครรับเพื่อนครับแสดงว่าคงต้องกดเริ่มแล้วล่ะครับโอเคครับกดเลยนะครับผมคงจะมีเท่านี้แหละฮะไปเถอะเพิ่มไปนานแล้วอันนั้นพี่เพิ่มไปนานแล้วเทพพียังไม่ได้เพิ่มเนาะ ประจับปอมใครไหวกูเนี่ย เฮือ
เอาชนวิ่งเลยครับ ผมวิ่งเลยซะด้วย2 ทีตัวนี้ตาย เราไม่คง2 ทีไว้เพราะเราตีเราปากไว้ไม่มีที่เกาะ ชุบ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  ไม่มีที่เกาะก่อนแล้วเขาตีแรง ไปก่อนซะงั้นอ้าวก็ไปก่อนแล้วไงเดี๋ยวรอรอบหน้าก็ได้เรื่อยเอาล่วงไปเล่นทำไมเนี่ย เนาะเพิ่มผมด้วยน่าจะห้องเต็มแน่ๆเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ชวนไปไม่มีใครติดเลยคนยังบอกว่ายากไหม ชุบ จะมาสายเล่นใหม่นะ แล้วฮะ สายเล่นใหม่เคยให้มึงกินมัสบิ ให้ผมเหรอ ขนาดนั้นเลยโอ้โห แบบเรื่องไง จบแล้ว1 ตัวนี่มีกี่ตัวกันแน่ มันมีแค่นี้แหละหมดแล้ว ฮะแค่นี้เองเหรอฮะแล้วทำไมเมื่อกี้มีทั้ง3 ตัวครับ ได้กล่องมาอ๋อครับผมหมอขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่กรณ์ครับสวัสดีครับ แอดผมหน่อยจิตัวไหนวะตัวไหนเอ่ยชื่อตัวละครมา อุ้ยขาละเดียวนะขาต้องยาวไง อะไรเนี่ยพี่ที่ไม่เคยมีคำว่าเป้อยู่ฮะอะไรเนี่ยอะไรเราเนี่ย นี่ ฮะสวัสดีครับ นข้างๆมีไหม อะไรฮะ คนนี้เขาเตียนดัดดูดิ เหรอครับ คุยทำไมกะมาคุยคนนี้โต ฮ่าฮ่าฮ่ายังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยฮะ เสียงเขาเนี่ยเสียงเขาดังไหม ไม่ได้ยินอะไรเลยฮะ โคนเสียเลย ไม่ได้ยินอะไรเลยครับอ่าเหลือใครบ่า 2 คน หมดแล้วมั้ง เหลือ2 คนแป๊บหนึ่งเนาะเอาที่เข้าเกมกันอยู่นะ หรือไง เชิญตี้ไม่ได้มีตี้ พี่ไม่ได้ใส่ตี้เชิญตี้อะไรเรา เดี๋ยวจะเข้าแบบตัวไม่ได้ด้วย ใช่ปัญหาเป็นพี่ที่ฉันยอมอ้าวปฏิเสธการเป็นเพื่อนด้วยแหม ถามแบบนี้ ฮะ คนที่ชื่ออะไรวะเนี่ย ใครครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่กรอบนี่หว่ารู้สึกแปลกๆนะ ฮะ เขาใส่กรอบปะวะเขาใส่กรอบไหมใส่เสื้อเหลืองมาเชียวเหมือนไม่ใส่กรอบอะไรเลย อ้าวเชิญเพิ่มไปใหม่แล้วเนาะโอเครับแล้วเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะเชิญมาแล้ว เดี๋ยว ขนาดนั้นเลยเหรอฮะฮ่าได้ครับเดี๋ยวผมจะใช้วิธีเดิม11 โมงแจกของนะครับ11 โมงแจกของนะครับประกาศบอกให้ทั่วเลยนะฮะประกาศบอกให้ทั่วเลยนะฮะ โมแจกของ 11 โมงแจกของนะครับประกาศบอกให้ทั่วอาณาจักรเลยนะฮะ ไปเนาะอย่าลืมนะครับประกาศบอกให้ทั่วอาณาจักรเลยนะฮะ 11 โมงแจกของครับเป็นไปชแนลแจกของฮะอ้าวหลุดไป1ครับผม เจอแล้ว10 กว่าตัวเลือดก็เยอะมากถ้าหากว่ามีของจริงก็ไม่มีหรอกเห็นไหม EP นี้จะน่าจะตกไปหลายหมื่นเลยล่ะ จะบอกว่าตัวนี้หินชุบชีวิตมีต้อง 2,000 กว่าอันฮะอาร์มหายไปไหนไม่รู้ฮะแจกไลบอกมา แจกไอเทมสุ่มจ้าเฮ้ยชุบเอาวิ่งเลยวิ่งวนอีกเอ้า ทุกที่โดนอะไรวะ อ๋อหลายอย่างครับถ้าโดนก็มีโดนหลายอย่างแหละฮะ เกิดขอเขาเรียกว่าขอทำบาป
ความทำลายจิตใจแล้วฮะเหลือตัวนี้ชุบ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 อะไรวะทำไมไม่ขึ้นเพิ่มเพื่อนแอดผมแล้วนี่นั่นน่ะสิอันนี้พี่ก็ไม่รู้เนาะ 8 คนนี่ว่าแม่งเริ่มจะตัดเลยนะตัดอะไรจ่ายเลย เราจะรีบจบกันฮะ ทีมจบต้องพาให้พาไปให้มันพาไปเอาที่ เอาอะไรฮะ มาแทนการขึ้นมาหา อ๋ออยากได้ปีกจะได้ไหมนะ ก็นะพี่สุ่มแจกนะ ดูแหลกๆจังเป็นคนเดียวเปล่าครับอ๋อเป็นธรรมดาเนาะของพี่ก็เป็นสเปคโน้ตบุ๊กกากๆเครื่องหนึ่งนี่เองเนาะมันอาจจะดูแหลกๆหน่อยอ๋อถอยไปเลยฮะใกล้ตายถอยไปก่อนเลยครับผมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวจะไม่ได้ของถ้าเปล่าๆครับ เนี่ยตายแล้ว เนาะเอาเป็นว่าใครใกล้ตายก็พยายามถอยๆกันก่อนแล้วกันเนาะ ใครจะเข้าเส้นชัยนะครับใครจะเข้าเส้นชัยฮ่า ใครจะเป็นผู้บุญเข้ากับใครเข้าเลย เปล่าแล้วครับเผื่อคนยังเก็บของไม่เสร็จไงฮะแล้วเข้า ใส่มังกรมาช่วยของมาได้ เนาะใช่ใช่ มีใครก็ตามใส่ให้เด็กมาจะดีกว่าจับ ใช่ฮะ คนยังไม่ได้อะไรเลย นั้นรอรอบนี้นะรอรอบนี้อ้าวอ๋อลืมไปบินไปหนึ่งเมื่อกี้บินไปหนึ่งฮะ หายไปแล้วหายไปแล้วคนนี้ แป๊บหนึ่งเนาะแป๊บหนึ่งฮะอยู่ไหนวะกำลังหาอยู่เชิญมาแล้วอ้าวใครหาย นี่มัน ใครหายอีกคน ร้อนมากเลย ใครหายอีกคนฮะ มีเชิญไหมคนก็หายไปแล้วอีกคนอะไร เอ๊ะ ฮะ ครับฉีดน้ำมาเลยครับมา วันนี้ร้อนมากร้อน สรุปผมต้องเชิญใครเข้ามาเนี่ยมีข้อความมาแล้วก็เชิญหน่อยโอเคได้แล้วเจอแล้วคนหายไปนี่เองไหนว่าชื่ออย่าลืมนะ11 โมงแจกของจ้าว่าอะไรฮะ ทีมเมื่อกี้ชื่อใช้เอา พยายามออนแล้ว กดตุ๊บน้ำไหลปุ๊บแต่กระตกหน้าดังไม่ออก เป็นมีคนถามว่ามีตัวไหม เราก็ตอบไปสิว่าเรามีถั่วไหม ถั่วดำเหรอ ถั่วแดงก็ได้ครับ ด้วยเราได้มากี่อันแล้ว3,000ใช่ป่ะ ชิงชิงอ้าวเฮ้ยล่วง ชุบชีวิตก่อนเลย โดดลงไปเล่นได้แล้ว11 โมงเกือบไม่ตรงเนาะเลทมาหน่อยเพราะว่าอาจจะเล่นอยู่ในด่านเนาะพี่อาจจะเลทมาหน่อยประมาณช่วง11 โมงแหละเดี๋ยวพี่แจก ก็มันหนาวอยู่ ผมหนาวมากเลยนะผมผ้าแล้วเล่นเกมเนี่ย จะปิดแอร์ก็เดี๋ยวร้อนไม่เอาฮะไม่เอาปิดแอร์แล้วร้อนฮะไม่เอาเนาะใครยังเก็บของใครเก็บของยังไม่หมดก็บอกกันด้วยเนาะหรือใครเก็บหมดแล้วก็บอกกันอะเดี๋ยวจะได้เข้า เอาให้มันพอดีกัน ชัว อย่าลืมเลย ชัว เทียมมันจะพอดีกันหรอ ไอเทมเหรอฮะทำไมมันไม่ตีตรงผมวะเนี่ยอุตส่าห์รอให้มันตีปุ๊บผมจะได้พุ่งชนมันเลย แต่จะลดแต่ละคนนี่คือจะลดชื่อในภายหลังจะไม่ได้เองเนี่ย นั่นสิครับเอาให้ออกให้หมดฮะเราเอาออกให้หมดฮะ ภายหลังเนี่ย ครับ จะต้องออกภายหลัง ลบครับครับผมอันนี้แค่ชั่วคราวครับชั่วคราว ไม่ต้องเอาแต่ให้คนที่คนเก็บหมดนะครับผมคนไหนเก็บหมดอะ หมดยัง เดี๋ยวพี่เอาไปเอามา หมดตั้งนานแล้ว เราต้องถามคนอื่นก่อนสินี่ไอดีพี่เหรออันนี้เป็นไอดีสปอนเซอร์เนาะโอเคปิดแอร์ปิดพัดลม ไปวิดพื้นด้วยเหรอต้องมีวิดพื้นด้วยเหรอฮะ หนึ่งกล่อง ได้แพ็กการ์ด เป็นไงแต่การเพื่อนจะเล่นได้เลยล่ะ
ไม่พี่ไม่อยากเป็นไซตามะไม่พี่จะเก็บทรงผมพี่ไว้ไม่เอา ผมมาทันไหมเองก็เข้าห้องท้องมาเองก็ทันแล้วเนี่ยไปแล้วเริ่มขี้เกียจโอเคเราก็จะหาอาร์มอยู่ไหนวะลากคอมาฮะ มีคนไปแล้วหนึ่งคนลากพี่อาร์มเข้าห้อง มันยิงครับ มันยิงครับ มันยิงครับมันยิงหรือกำลังเข้าท้องไอ้กาลิน่าอยู่ก็ไม่รู้นะฮะ ใครจะลากพี่อาร์มเข้าห้องครับ ผมมาทันไหมอะเองก็เข้าท้องมาเถอะเองนี่ก็มาทันเองเอามาเล่นกับพี่นี่มาเร็วไม่ต้องปฏิเสธคำเชิญมาให้ไวเร็ว ทำไม่ดีเดี๋ยวกูจะไปแล้ว เร็ว จังหวัดอะไรเด็ก อาร์มเอ้ย อะไรอะ อาร์มเฮ้ยปฏิเสธด้วยฮะมันปฏิเสธฮะ ช่างมาเถอะ นั่นโอเคนั่นเริ่มแค่นี้แหละมีแค่นี้ก็เอาแค่นี้เอ้าไม่เป็นไร ปฏิเสธกูก็คุณแม่มันเดี๋ยว จู่ๆก้าก็อย่าก้าอึดเลย จะลากเขา ออกอ่ะ จอดำอีกแล้วจอดำอีกแล้ว ไม่ได้ครับ อ่ะมาละ แยกกันดีไหมเนี่ยกูแยกกันดีไหมเนี่ย แหลกเกินไปแล้ว อันนี้ที่จริงพี่จะมาอัพเลเวลนั่นแหละเอาล่วงอีกแล้วแหลกจะล่วงอีกแล้วทำไมจะล่วงบ่อยจังเลยในช่วงเนี้ยชิปดีเลยเนาะช่วงนี้ไม่ได้ไปสตรีมแต่ไป ครับผม ดีแหละเพราะอะไรนะ ฮะอะไรฮะ โปรแกรมพังที่เจอจะไปหาโปรแกรมใหม่จะไป เอาล่วงอีกแล้วเอา เขาไปเช็คโปรแกรมอะไร สตรีมเหรอฮะ OBS ครับผม เอาเลยจ้ะ โอ้ยบอดแคสเตอร์ กูแชร์ได้ ไอ้นั่นก็คือไอ้นั่นแหละ ก็ใช้หน้าจอของ ก็ไอ้นั่นแหละอาร์มเองจะอะไรมากมายเนี่ยก็ไอ้นั่นแหละอาร์มก็ไอ้นั่นแหละมันคือไอ้นั่นแหละ นี่ไงมันกำลังไปล่ากันตามไม่ได้หรอกตามไม่ได้หรอก ฮ่าโอ้โหโดนกระเด็นเลยระวังตายนะฮะใครใกล้ตายก็ถอยเลยเนาะ หมายาเราต้องฆ่า ซึ่งผมมองไม่เห็นหลอดเลือดผมแล้ว ในการปาคนแรก ดับเรียบร้อยโอเคเก็บของ ผมเก็บไปหมดแล้ว รู้เกี่ยวหมดละ ใช้มังกรนี่มันดีจริง หมดยังหมดยังใครเหลือใครอีกเหลือใคร คุณเดินบนไป สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเนาะสวัสดีครับ เดินบนไปบนมา จ้าใครยังไม่หมดบ้างวะเนี่ย เอาไปบวกพี่น้องดีกว่าบวกพี่เล่นพี่อยู่ โอเค11 โมงแจกของนะจ๊ะอย่าลืมนะไปประกาศบอกให้ทั่ว พี่แจกอะไรพี่สิ ฮะพี่จะแจกอะไร พี่แจกอะไร นั่นน่ะสิแจกอะไรดี มีอีกด้วย อยากได้แม่เหล็กอะครับแม่เหล็กเหรออยากได้แม่เหล็กนี่ทำไงถึงได้วะ แต่ยังไม่เด็กสิ ใครออกไปอีกแล้ว ทำไมไม่ยอมจะห้องเราให้เขาแต่งตัวใหม่ พี่ผมมาเป็นตัวมัน ได้ ใครเขาจะห้องแต่งตัวใหม่ก่อนก็ได้นะ โอเคแล้วเสร็จแล้วจะเข้ามาก็ทักเข้ามาเนาะหาพี่เลย บริการตอบรับ เอ้ย
ชื่อในเกมชื่อเลิกเล่นแป๊บเนาะภาษาไทยล้วนๆเลยจ้า เจอหมกที่เจอหมกที่ ไม่เอากองไว้แถวนั้นแหละ เองอะเองกองไว้แถวนั้นแหละ แกมึงกลัวเขาด้วยเหรอก องไว้แถวนั้นแหละฮะดีแล้วปล่อยมันกองไว้แถวนั้นแหละฮะ มันเป็นแต่งตัวใหม่ ซึ่งแต่งมาแล้วบวกไหมนะฮะ บวกอยู่นะฮะ บวก แต่ไม่รู้ว่าอยู่เท่าไหร่นะฮะ บวกพังหรอ พังฮะ เป็นยังไงขอเป็นชุดมันต้องใช้หลายขั้นตอน อ้าวไปอีกดึกแล้ว โดนอีกแล้วอีกนะคน ต้องใส่หลายขั้นตอนมากพี่ ขนาดนั้นเลย แต่งตัวใหม่หรอ เนาะใครจะแต่งตัวใหม่ก็ออกไปแล้วก็ทักมาหาเนาะ เดี๋ยวน ครสีธรรมชาติ นั่นแหละ ไปเที่ยวงั้นต้องเปิดเพลงฟังหน่อยกัน ผมก็เปิดอยู่ฮะ ฟังในสตรีมสดผมก็ได้ฮะ มีเพลง พี่เป้พี่ทั้งตูนบอกกูเลยผมรู้อันเนี่ย ไม่รู้พี่ไม่ใช่หมา พี่ไม่ใช่หมาพี่เลยไม่รู้ พี่เป้ดิพี่เป้เชิญ ฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ โอ้อ้าวเรามีแขกรับเชิญนะไม่ใช่ ใช่ สวัสดีครับ เฮ้ยเสียเดี๋ยว ยังไงเนี่ย ไป go เดี๋ยวตอนนี้จบเดี๋ยวผมไปเล่นโรบอทเจอเดี๋ยว เข้ามาได้ไงเนี่ย ใครเล่นฟีฟ่า3ออนไลน์บ้าง ดีครับผมดีครับ เปิดคอมแป๊บเหรอ โอเคฮะ ได้ปิดห้องหรือเปล่า ห้องไม่ได้ปิดมั้งครับน่ะ อ้าวหรือว่าเราเข้ามาได้ น่าจะไม่ได้ปิดนะฮะ พี่เป้โก ขนาดนั้นเลย แหม หรือว่าปิดแล้ว วันนี้พี่เป้โดนด่าว่าโกง ไม่คือเมื่อกี้ประมาณสิ่งที่คนเขียน โกงชัดด้วย โปรโมชั่น พี่โปเนี่ย พี่โปปิงอ่ะ รู้จักป่ะฮะถ้าเล่น SF นี่น่าจะรู้จักเลยอะโปปิงอ่ะ ขออะไร ทำไมผมตีไม่แรงเลย เราจะใส่ชุดอะไรมา 200ผมตีได้234 พี่ 299 เอง บวกนะ เกมนี้ต้องเทปทูเท่านั้นปะไม่จริงนะ เกมนี้ไม่จริง เกมนี้ไม่จำเป็นต้องเทปทู สปอนเซอร์ก็มีไม่ต้องห่วงสปอนเซอร์ก็มี เธอบางคราฉันเดินกลับตา ก็ยังคิดถึงเธอ แม้มันเป็นเพียงอดีตเฮือ 100 700เลยวะเนี่ย พี่ตี1,000พี่ตี1,000อ่ะ1,010ไม่รวมคิหรือคิอยู่วะ เปลี่ยนร่าง โอเค เป๊ะ ก็ผมก็ให้เบอร์ไปเมื่อวานแล้วไงฮะ ไม่มีไลน์ไหม มีครับมีแอดเอาเบอร์ผมไปเลยฮะ เพิ่มเพื่อนเลย ตรงกันจังเหรอ ดีกว่า อยากจะมีใครเข้ามาแทนที่เธอ อยู่ยังคนเหงาอยู่กับความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจSF โปะปิงแล้วหัวร้อน ใช่เลยนะ แต่ก่อนพี่เล่นอะไรวะ เล่นของคีย์บอร์ดแบนแล้วเน็ตพึ่งเท่าไหร่นิดเดียวเองอะโอ้โปรปิงคือยิงหัวพี่มา2 นัดอะพี่ไม่ตายอะเถื่อนจัด นัดแรกไม่เข้า นัด 2 เลือดเหลือ 1 นัด 3 ถึงตาย พี่เป้หัวพี่นี่หัวพี่มีประโยชน์มากเลย อย่ามาได้โกรธ ใช่ เอาละนะซึ่งแล้วทำไมไม่มีคนเข้าวะเข้าแม่งเหอะเอาเข้าเองก็ได้เอาเส้นชัยอะจบ จบ ลองฉันลองเปิดใจหวังเพียงให้ใครสักคนเข้ามา ได้แพ็กการ์ด ได้แพ็กการ์ดครับ ได้แพ็กการ์ดกับพวก ผมจะบอกเลยไม่ได้ สรุปเจ๊ไม่ได้อีกแล้วเหรอฮะ ได้แค่เสีย อยู่ยังคนเหงาอยู่กับความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจอยู่เพื่อคิด เดี๋ยวผมชุดลนในนี่มันไม่เป็นไร ฮะโปเกมอนซันมูนลงแล้ว ลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ้าเนาะเมื่อวานตอนเที่ยง พี่ว่าจะดูตอนที่ 8 อยู่ยังไม่ได้ดูเลย ดูจะถ่ายไปไหนเนี่ย ไม่มีนี่ฮะ ดูจะถ่ายไปแล้ว นี่เล่นไอดีใครนี่ เอาไปกองมาตรงนู้นเลยครับ สปอนเซอร์ เอาไปกองมาตรงนู้นเลยครับ
ฮ่าไม่เอาครับไม่ซื้อครับขี้เกียจออกจากบ้านครับ สปอนเซอร์ เงาเงาอยู่กับความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันกลับสุขใจ อยู่เบื่อคิดถึงจะกดแล้วฮะผมค้างครับ แค่เพียงเท่านี้ก็ไม่สนวายเฮ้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 โอ้ น่าสงสารคนร้องนะ นะ ไม่คนร้องต้นฉบับอะ นะไม่น่าเลย เพลงก็เพี้ยนมาแล้ว เฮ้อเฮ้อเฮ้ออ้าวออกไปแล้ว เห็นว่าวันที่13มีการจัดการใหม่แล้ว ใช่ครับผมก็รอเล่นด่านใหม่ ซึ่งผมจะมาแย่ง ผมกำลังรอตบหน้าพี่เป้อยู่ ฮ่าฮ่า ผมกำลังรอตบหน้าพี่เป้อยู่ แต่ว่าได้ที่มาแล้วก็อะไร เย้สนุกน่าดูผมชอบ ผมอยากเล่นด่านใหม่ฮะรออยู่เหมือนกันด่านใหม่ ต้องมีหลายด่านแล้วก็แข่งเก็บ พี่ เวลา เป้คนเดียวตายเลย 2 ที เป้โกง พี่ชน2 ที เมื่อกี้พี่เป้ ฮ่าฮ่าอะไรนะอยู่กับพี่เป้แล้วลำไยขนาดนั้นเลยลำไยนี่อะไรนะฮะ รำคาญ นี่ลำไยเขาบอกลำไยลำไยก็ลำไยดิน่าจะอร่อยนะโลเท่าไหร่เนี่ยฝากซื้อหน่อยดิ 2 บาท 20นะ ที่ชนดิชนคนเดียว ก็ต้องเข้าหลังดิครับเข้าข้างหน้าตีไม่เข้าครับ ไม่งั้นมันไปดูอยู่นั่นแหละ รู้เลยครับรู้เลย หาหลุด เฮือใส่เกาะแล้ว ไปจอดแล้วมันทำมันเรียกคุยกับเป็นเดือดร้อนแน่ โอ้โหกระเด็น ทำไมชุดเราในนั้นไม่เหมือนชุดไอ้นั่นนะทหารปฏิวัติ ชุบลูฟี่เป็นโจรสลัดครับไม่ใช่ทหารปฏิวัติครับ ซึ่งเหมือนกันแหละเป็นที่บอกเลยพี่เป้ ฮะ ทำไมอะ ผมจะเหยียบหัวไม่ได้เก่ง พี่โดดลงไปก็เกตได้แล้วน่ะ ไม่มีหินชุบอ้าวจบเลย จบแล้ว ๆไม่ไปจอดที่ไปไหนได้อะเดี๋ยวเปล่า มีคนตายไป 1 ผมใส่นะ ไม่ทันแล้วอย่าเพิ่งเข้าอ่ะนะได้หิน ได้เลย ได้หิน รอบนี้หินเยอะ หินมาเพียบเลย อ้าวพี่เป้แล้วพี่เป้ไม่ใส่ชุด ฮะ ไม่มีอะไรครับ เมื่อกี้เพิ่มมาก็เชิญเข้ามาอ้าวแล้วกันมาเย่ค้างหรือยังไงเนี่ยอ๋อมีคนมาเพิ่มโอเคจัดไป พี่เป้ครับผมมีคำถามเรื่องคำถามพี่เป้เราเล่นกันทำไมวะ ฮะ เราเล่นกันไปทำไม นั่นน่ะสิแล้วมาเล่นกันทำไมเนี่ย โอเคนะผมออกเลยนะ อะไรเนี่ยไปไหนเอ้า คือผมมารู้แล้วเพราะว่าผมเล่นทำไม อ๋อเก็บแพ็กการ์ดไงไปเปิดเล่น เปิดเล่นด้วยนะ ดึกมากเลยที่เปิดเล่น เปิดเล่นมีแค่นี้เองเหรอโอเคเอาแค่นี้ก็แค่นี้ เดี๋ยว11 โมงผมจะมา อย่าลืมนะไปประกาศบอกนะ11 โมงแจกของนะจ๊ะ มีรถใกล้แล้วนะ ก็ใช่ไงฮะเล่นไปก่อนฮะ11 โมงแจกของเนาะมีอะไรก็แจกแหลกอะมีแค่ไหนแจกแค่นั้นน่ะเนาะ แน่ใจมากแล้วที่เก็บชุดได้จะมีหล่อเลือดในการสนามบินเลยอย่างนี้ฆ่ากันได้เลยเขาบอกว่าโดนอะไรโดนรั้วแดงกับของแดงกับแดง อันไหนฮะด่านใหม่แล้วหรือว่าไงฮะ ทำไม ใช่ ตัวละครใหม่ก็คงใกล้จะมาแล้ว ก็น่าจะใช่ครับผม ใกล้แล้วนะครับ ก็เอาราคาอยู่ที่ทุกคนเคยเอามาให้ดูแล้วเคยได้จะรู้จะไม่ให้เอามาให้ดูอยู่ ครับอันนั้นเห็นแล้ว วิจารณ์เขาบอกไว้ให้ดู โอเคครับผมตามนั้นเลยใช่ไหมฮะ จะมีเกม เฮ้ยโอ้โหเอาอีกแกโดดไม่ถึงชุบก่อน เต้เราไปดูของที่ราคาไม่ตรงราคา เหรอฮะ เราคือราคาของอันไม่ตรง
นไหนฮะ มันลดมันขึ้นราคาด้วยแหละเพราะมันลดแต่ว่าแต่มันขึ้น อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เราไปดูแล้วพี่วันบอกเราไปดูก็ได้ถ้าไม่มีใครเชื่อไปดูเลย อันไหนฮะ ไปดูพวกไอของใหญ่เย็นตัวเนี่ยหรือไอ อืมตัวละฮะอย่าลองเข้าไปดู อย่าลองเข้าไปดู มันจะมีของไม่ตรงราคามันลดมันขึ้นไปดูได้เลย จบแล้ว เดี๋ยวรอ เรียบร้อย ชัวทำไมแชทมันนิ่งยังเลย ใครก็ได้พิมพ์อะไรมาหน่อยเจ เอาอย่าคนอย่าผมเปรี้ยวเลยอ่ะที่เหลือแค่เปรี้ยว นั่นสิฮะ เวลาจะสตรีมอะไรปุ๊บนี่จะโดนแกล้งเป็นประจำครับ อันนี้รู้ยากแล้วว่าคนไหนคนจะขนาดเดียว เจ็บช้ำยึดมึกมืดมนเจ็บช้ำก็เพราะบางคน มันจะเข้าไป เรียบร้อยเข้าเองเลยเเออชื่อไว้ร้าย เฮ้ย ยังมีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ได้เล่นบ่อยสุด เปิดอันนี้ ได้แพ็กการ์ดครับ เนี่ย นะรู้สึกว่าผมจะได้แพ็กการ์ดเยอะนะเนี่ย แบบนี้สบาย ได้แทบทุกตาเลยฮะแพ็กการ์ดอีกคนครับว่างอีกหนึ่งที่ใครจะมาเล่นไหมเอ่ยจะมีใครมาเล่นด้วยกันไหมเอ่ยเนาะ ไม่มีบ้าง งั้นผมขอกดก่อนแล้วกันเนาะรอรอบหน้าเนาะ เพิ่มปีชวาจะเอาคลิปมาให้จ้ะ ครับ ถามว่ายังไงรู้ไหมถูกเลย แจกอะไรเหรอครับ แจกพวกของ TR ของสุ่มครับผมของจากตู้สุ่มนี่แหละเนาะของจากที่เป็น TR แจก10รางวัลแล้วก็ในตู้สุ่มอีก10รางวัลหรือเปล่าวะพอปะวะ ขอเติมเงินได้ อะไรนะฮะ อยากขอเติมเงินไม่ให้เด็กๆไม่ได้ครับ อ๋อแจกไปเมื่อวานหมดแล้วไงฮะหมดแล้วฮะหมดตูดแล้วฮะ ไม่เติมเงินแบบขอให้แบบมีมูลค่าสูงที่สุด ของที่มีมูลค่าสูงที่สุด อย่างมังกรเนี่ยมังกรยังมีมูลค่า อืมถ้าผมได้นะ ไม่ว่าจะได้รางวัลใหญ่รางวัลเล็กอะไรให้ทุกคนหมด เกือบโดดลงอีกแล้ว จะมีผู้ชาย2 คนเนี่ยเขาจะไม่เคยเอา เหรอฮะ ไว้หมดเพราะกูได้แล้วโคตรเยอะกูส่งมาหลายตัวแล้วจะหมดมีความพยายามล้วนเลยเนี่ย อืม กว่าจะได้มันต้องใช้ทุนเยอะตัวเขาเติมเป็นการอะไร อ๋อครับ ที่รู้ว่าเขาได้ ครับผม โดยจากการลงทุนได้ของดีกว่าแจกของเด็กเยอะโมไซที่แกรักเด็กมาก ก็น่าจะจริงมั้งฮะ เขาบอกว่าไม่ต้องเรียกพี่เรียกว่าหนู ชั่วเชื่อว่าทำไม่เรียกลุงไม่งั้นจะไม่แจกของให้ ต้องเรียกลุงนะฮะ เพราะอะไรไหม ครับ เขาเรียกว่าเองเราคิดดูว่าวิชวะเขาเปรียบเสมือนลุงของผู้เอกอะผมบอกตะโกนนี่พี่วะแกยังหลานเนี่ย ตอนแรกแกก็เข้ามาคอมเมนต์ในไลฟ์สดผมเขาก็บอกนี่ลุงเอง เขาอยากให้เด็กๆ ครับ เขาไม่เป็นเด็กๆคนไหนทำยูทูบได้ดังมาก อืม ยังไงเองเป็นเด็กๆอยู่ ครับ มือใหม่หัดทำครับ เพิ่งเริ่มมากี่วันเองฮะ ถึงเดือนยังวะ ตอนนี้ดูแน่นอนดู เหรอฮะนานไม่ถึงสักที เขารู้ว่าคุณอยู่นี่ อืม ยังไม่หายกันอีกเหรอฮะ บอกว่าจะมอง ทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้บอกทีฮะ จะตรวจทำไม มีใครจะมาเล่นด้วยกันอีกไหมเอ่ยไม่น่ามีมั้ง ไม่น่าเชื่อ ไม่น่ามีนะฮะ อีพีไม่แก้ไม่ขึ้น ใช่ครับ EXP ไม่ขึ้น ผมก็ไม่ขึ้นเลยครับ EXP อีก EXP ผมก็ไม่ขึ้นนะฮะ
ไม่ขึ้นเลยไม่กระดิกเลยแม้แต่นิดเดียวฮะ เสียทุกข้อแค่ความโสด ใครก็ได้ครับ รบกวนดูที200ซับยัง 200ซับ ไม่ต้องก็ได้ครับ เอา เขียนบอกก็ได้แล้วกูดูที่ไหน นะฮะรบกวนช่วยกันหน่อยนะฮะ200ซับฮะ สามรับไว้ 200เมื่อไหร่นี่มีของดีแจกแน่นอนเนาะ แจกกู200 หางานทำแป๊บครับอย่าหางานทำแป๊บครับรับจ็อบแป๊บก่อน เดี๋ยวไปหาจ็อบก่อนครับ ทำให้เหมือนคุณลุงหลายคุณลุงคนรับเด็ก ฮะ เดี๋ยวผมไปหาจ็อบก่อนรับงานก่อนฮะ ๆคุณลุงเขารับเด็กรักมากเด็กๆเหมือนเราเนาะ อืมถ้าช่วงไหนไม่เห็นผมมาสตรีมนี่บอกเลยนะฮะว่าผมอาจจะไปหาจ็อบทำงานอยู่ก็ได้นะ ซึ่งหางบมาแจกแหลกนะฮะ เด็กคนนี้ไปติดต่อเขานะ คนไหนฮะ เด็กคุณลุงไปติดต่อเอา แล้วผมจะติดต่อไงฮะ แล้วผมติดต่อไงฮะ ติดต่อยังไงกดตัดสายรับสายยังไงก็ไม่ติดเหมือนเดิมเขาไม่ตอบต้องจะต้องตอบในรูปถ่ายที่เขาเอาลงไปนะ อืม แย้มจะเป็นไอ้พวกไม่ได้ เหรอฮะ ตอนนี้เขากำลังไม่อยากจะตั้งเด็กจะตั้งหรือว่า ครับ เด็กมันว่าง ผมก็รอเกมของคุณลุงออกมาอยู่นะฮะรบกวนคุณลุงช่วยสร้างให้ไวๆหน่อยนะครับผมรออยู่นะครับ เขาตั้งคนเดียวเขาตั้งคนเดียวอยู่คือตอนนี้เขาเหนื่อยกันเหนื่อยกัน2 คนรู้เหนื่อยแต่ไม่เดียวไม่ใจเย็น อืมครับ แต่คืองานง่ายสุดเขาต้องวาดตัวเดียว อ๋อ ง่ายยังไงรู้ไหมต้องวาดทั้งหมดเนี่ย300-400 ตัว 300-400 ตัวนะฮะ300-400 ตัว ก็ต้องว่ายาก 11 โมงนะจ๊ะ11 โมงแจกนะอย่าลืม โซน ได้คิตตันอีกแล้วหัวใจ แต่เดียว ได้พบกันโอ้โหถาวรด้วย อยากจะสานสัมพันธ์ ให้จัดได้แล้วเป็นตัวแล้วนะ เหรอฮะอย่างน้อยก็ถาวรครับเอาเป็นประดับโชว์ในตู้เสื้อผ้าแล้วกัน ใส่ตาแล้วนะ ที่เราจ้องตาเป็นมันอยากมาสอบสังกันว่าฉันชอบเธอแต่แล้วฝันมันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนอื่นเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไปไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอค่ะ พี่เชียวเขาบอกว่ายังเคยบ้าหรือเปล่า ไม่ครับ ผมเล่นแบบธรรมดาผมไม่เอาเปรียบผู้เล่นใหม่อยู่แล้ว ไม่เคยบ้าหรือเปล่าเจอด่า เคยครับเคยแต่ว่าเวลาเล่นกับคนอื่นผมจะไม่บั๊กนะ เพราะว่าผมจะไม่เอาเปรียบน้องๆเขา ไม่เขาบอกว่าต่อให้คุณแค่ทางลับแจกคุณ เหรอฮะ คุยกับลูกเจี๊ยบคุณผู้ใหม่ นี่ อีกแล้วเหรอฮะ เขาได้เขียนเท้าไว้ตรงนี้ เขียนท้าไว้ตรงนี้เลยเหรอฮะ เขาว่าอีกไม่นานเนี่ยเขาจะไปแจกอย่างอื่นเลย แข่งกับผมเหรอฮะโอเคครับโอเคได้ เห็นว่าเองยศหัวแล้วน่าจะเก่งพอตัว ไม่น่าครับ ไม่จริงฮะรับยศตอนที่ว่าอะไรนะย้ายค่ายกับไอตอนที่ว่ามันมียศตันเพิ่มมาฮะนั่นแหละครับ โอ้ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเนี่ยเราจะมียศใหม่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก ครับ ก็มานั่งปั๊มยศกันต่อยาวๆนะจ๊ะ วันไปอ่านชื่อยศมาแล้ว เหรอฮะ แม่งยศดาวยศเป็นตัวเลขดีกว่า ตัวเลขด้วยเหรอฮะ ยศเป็นตัวเลขเลย1 2 3 4 5 6จนถึง62ตามเลย อืม ผ่านไปอีกสัก ไม่ให้ชอบเธอคงเป็นไปไม่ได้ อยากที่จะหวนกลับแล้ว แต่มันอ่านยากหน่อยเพราะต้องใช้ตั้งหลายล้าน ครับต้องเข้าใจหน่อยฮะ ยิบเยอะล้านมันจะขายได้ทั้งหมดเลย ซึ่งจังหวะจะเอาเข้ามาในเซิร์ฟไทยได้นี่ก็สุดยอดครับ เป็นเกมที่ยากระดับโลกเลยนะ ครับ เข้าใจเลยฮะ เข้าไปนี่ ผมเข้าเองเลยแล้วกัน ยืนหาเราเนี่ย
ว้าฮ่าฮ่าจะ11 โมงแล้วจ้าเนาะมาเนาะเตรียมพร้อมนะเอาใช้กดเหมือนเดิมนะเลข3อะไรชื่อมาของไปคนนั้นเลย จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนไม่เหมือนกัน ยังหนาวอยู่เลยต่อแล้วนะไปไหนแล้วหนึ่งโอ้โหผมนี่ห่มผ้าเล่นแล้วฮะฮะทำผมกดเลยแล้วกันเนาะใจเย็นต้องให้พี่กด3สิไม่ใช่เรากด3 นะถ้าพี่กด3ปุ๊บชื่อตัวละครในเทลต้องบินมาแล้วนะใครเร็วใครได้นะฮะต้องจังหวะที่พี่กด3ปุ๊บเท่านั้นซึ่งถ้าใครแอบกดก่อนหรือกดช้าเป็นคนที่2ก็ไม่ได้นะจ๊ะมารอ11 โมงครับอยากเป็นแอดมินเดี๋ยวรอครบ200 ซับพี่หาแอดมินเพิ่มแน่นอนมีกิจกรรมหาแอดมินเพิ่มเนาะอะไร300เหรอฮะผมนี่หาได้เลย ขึ้นแล้วขึ้นแล้วก็หาเลยฮะนะครับครับยังไม่มีผลใช่ไหมฮะแพ้ชนะชัวร์รอ200 ซับเดี๋ยวหาแอดมินเพิ่มแน่นอนมีกิจกรรมหาแอดมินเพิ่มฮะเวลาเท่ากันเลยเหรอฮะหรือว่าไงฮะสุดยอดพี่มีแคสแจกไหมพี่แจกแคสไปเมื่อวานแล้วเนาะเดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนพี่แจกอีกรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวขอหางบก่อนหางบเข้ากระเป๋าพี่บ้างตอนนี้กระเป๋าพี่ก็แทบจะฉีกแล้วเนี่ยอ้าวรอบสุดท้ายแล้วจัดไปนะอย่าได้ไปนั่งแจกของกันอย่าไปเปิดกล่องก่อนฮะนะเดี๋ยว200 ซับปุ๊บแจกแอดมิน1 คนแล้วก็อะไรอีกดีเอาอะไรดีวะเอาแจกทูด้วยเอาทูด้วยของสุ่มตู้ด้วยโอเคได้โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอฮะใช่ผมแจกให้หมดแหละนะสำหรับคนที่เข้าร่วมกิจกรรมกับผมแจกให้อยู่แล้วส่วนบุคคลปริศนาคนนี้2 คนนี้ยังไม่แน่ใจฉันว่าเป็นใครให้ทุกคนเดาเอาแล้วกันคนไหนฮะ2 คนปริศนาอยากเป็นแอดมินทำไงพี่รอครบ200 ซับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มหาแอดมินแล้วทำไมตัวสุดท้ายไม่มีคนตีเนาะเดี๋ยวพี่แก2 คนนี้จะเปิดเพื่อใครให้แล้วกันครับขอบคุณมากนะครับจะดีใจมากเลยนะผมก็ว่างๆมากเลยอย่าหาเซิร์ฟไมค์ครับเล่นก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะก็ดีครับพี่กรณ์ครับนะฮะก็ดีครับห้ามขอรหัสใช่ครับใช่วันนี้ครับผมโอเคครับขอบคุณที่กดติดตามให้นะครับผมอย่าลืมดูแล้วกันเนาะ200 ซับเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวหาแอดมิน300ก็เหมือนเดิม250ครับ250หาอีกที
ก็สุ่มแค่ทีละคนครับทีละคน แอดมินคนสุ่มแอดมินเนี่ยจะสุ่มกี่คนวะ ไม่รู้เหมือนกันฮะเต็มกี่คนนะผมก็ไม่รู้เนาะ เอาเยอะไปอาจจะต้องระมัดระวังหน่อย ครับผมก็ระวังอยู่เหมือนกัน จะมีผู้ไม่ประสบดีอยู่บ้าง ครับอันนี้ผมก็เข้าใจ ต้องระวังด้วยอันนี้ที่โชว์ของฝากมาเปลี่ยนให้ ครับผม ถ้าคุณได้กินครั้งแรก ฮะ เขาจะได้สกิลกว่านี้ แจกโอ้โหแจกซะของหนักเลย รถด้านไหนเหรอ ตัวไหน เหมือนมีของขวัญเข้าอ๋ออ้าวอีกรอบสุดท้ายยังทันอยู่โอเครอบสุดท้ายรอบนี้รอบสุดท้ายจริงๆแล้วเพราะว่านึกว่าจะนานหอแป๊บเดียวนี่เองกี่นาทีเอง เขาไปนั่งเป็นฟาร์มกัน โอเคฮะ ส่งหัวให้ เดี๋ยวไปนั่งเปิดของในฟาร์มดีกว่าฮะจะ11 โมงแล้วอย่าลืมนะจ๊ะ11 โมงแจกของนะเห็นเลข 3พี่ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็คือว่า ชื่อตัวละครต้องโผล่มาหาพี่แล้วเนาะใครเร็วใครได้นะจ๊ะใช่ไอ้มินต้องซื่อสัตย์นะพี่สั่งอะไรต้องยอม นะนะใช่ปะพี่สั่งอะไรต้องยอมทุกอย่างนะ เอ้ย ฮะ นี่คลิปเปิดมาจะให้พี่โจเขาได้กินเลย เอาเหรอฮะ อย่าได้ยิน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรหรอก จากอันนี้นะจากไปย่างแล้ว ฮะโอเคครับไม่เป็นไรฮะ เขาบอกว่าเขาเลือกได้ด้วย ได้ครับได้ฮะผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะ เอาว่าเขาเลือกได้ไม่ไอ้หนู ได้ครับคุณลุงเข้ามาเลย เดี๋ยวลุงจะคืนทุนให้ ครับผมได้ครับ หรือว่าแลกกัน โอเคฮะว่าแต่คุณลุงมีงานอะไรให้ผมทำไหมฮะ การก่อสร้างมันไม่เป็นไร ผมก็เรียนก่อสร้างนะฮะ อันตรายเกินไปเปลี่ยนด้วย ใช่ครับ งานก่อสร้างนี่คือ พวกงานพวกนี้ขาอย่างน้อยขาข้างหนึ่งก็อยู่ในคุกแล้วฮะ เอ้ยแค่ต่อยมันพอ อะไรนะฮะ ไม่สูงให้ต่อต่ำ ต่ออะไรฮะ ต่างกันให้แค่ต่อยมันพอ ต่ออิฐเหรอฮะ แล้วจะไปพูดอะไรอย่างกำแพงอ่ะ อ๋อได้ชื่อในเกมชื่อตัวนี้ชื่อเลือกเล่นแป๊บเนาะไม่ใช่ไอดีหลักพี่เนาะอันนี้ปกติจะเข้ามาเล่นเสาร์อาทิตย์เนาะเอามาช่วยอัพเลเวลให้กับน้องๆแล้วทำไมไม่มีคนเข้าโอเคทันไหมอ่ะทันครับโอ้โหเพิ่งมาเลยนะทันจะ11 โมงแล้วจะ11 โมงแล้วนะแจก สองนาทีเอง เปิดก่อน ไปเถอะ ครับก็เอาได้แพ็กการ์ดอีกอันนะฮะก่อนจากได้แพ็กการ์ดด้วย แล้วแพ็กการ์ดมีคนเดียวด้วย ไม่ได้เยอะจังวะ โอเคเนาะโอเคฮะก็ ขอตัวอย่างใจกันเลย พร้อมกันหรือยังพร้อมจะรุยกันมานานแล้ว น้อย ของผมไม่เล็กนะครับ ทำได้หรอก นะอย่ารอแป๊บหนึ่งนะกฎกติกาก็คือว่าถ้าเห็นพี่พิมพ์เลข 3เมื่อไหร่ปุ๊บคือชื่อตัวละครต้องบินมาให้พี่ในไลฟ์สดเดี๋ยวพี่จะพิมพ์นะเลข 3ซึ่งถ้าพี่พูดอย่างนี้ก็คือไม่ได้นะไม่ให้นะต้องเป็นพิมพ์เท่านั้นจากพี่เท่านั้น เป้ ฮะ อย่าลืมเอาของที่ให้พี่โจหน่อย อะไรครับ เอ็มซุปตู้มีตัวละครตัวหนึ่งยศจุดขาว ก็เดี๋ยวส่งชื่อตัวละครมาให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ ชื่อว่าใจแอน ใจแอน อีกแล้วเหรอฮะ นะฮะเอาว่าแต่คุณลุงนี่หาชุดใจแอนเจอยังครับผม ไปเจอคอยอยากได้ชุดใจแอนใส่อยากเป็นใจแอน ยังหาไม่เจอใช่ไหมฮะ อย่างนี้ต้องสั่งตัดทำเองเลยนะฮะ ชุดใจแอนต้องเป็นใจแอนคนที่หาเรื่องไปด้วย ร่วมกิจกรรมได้นะ พี่แอดผมหน่อย อันนี้ไม่ใช่ไอดีหลักพี่ก็ไม่ค่อยจะแอดเท่าไหร่หรอกเนาะ พี่ก็จะแค่ถ้าเข้ามาเล่นด้วยกันก็ได้ มาช่วยอัพเลเวลเฉยๆอันนี้ ลบเพื่อนในภายหลัง ถ้าแอดก็ลบเพื่อนอยู่ดีแหละ เธอจะเป็น ยังไง คน หมอ คน จะ นั้น ไม่เอาใคร เอาครับ เอาครับ แต่ยังไม่เคยเอาครับ ไม่เคยจีบสาวสักคนเลยหรอ เคยนะฮะ เคยแต่โดนจีบครับผม ไม่ได้แค่ผู้ชายผู้หญิงอย่างเดียวนะฮะผู้ชายก็มีจีบนะฮะ
ตอนที่ผมทำงานอยู่ แล้วมันบอกไม่ใช่ไง ฮะ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ก็ผมก็คุยปกตินี่แหละฮะ แบบผู้ชายคุยกันธรรมดา เขาก็พยายามจะเซาซีจะจีบผม คุณได้ได้บาทเดียวเนี่ย เฮือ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  โย เอาละ ไอ้ยะ แอดหน่อยครับ แจกอะไรเนาะนั่นน่ะสิแจกอะไรดีเอ่ยนั่นน่ะสิเริ่มจากสุ่มสัตว์เลี้ยงแจกก่อนเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวแป๊บต้องหาอันนี้ก่อนใส่ชุดบวกโชคก่อนตัดโชคเข้าไปก่อนเต็มที่ชุดบวกโชค บายไม่สุดแต่ของ เขาวก่อนนี้ผมใส่ชุดบวกโชคไหนวะผมลืมเลยเนี่ยนี่มั้งแล้วก็หมวกกันไหนป่าตัวหลักผมมีอยู่120มั้งครับ120หรือ180เนี่ยแหละฮะ มีแค่300เองจะส่งตัวเดือน ไหนว่าหาชุดบวกโชคก่อนเราต้องเอาโชคให้เยอะๆในการสุ่มนั่นสิฮะกำลังหาอยู่ครับจะขึ้นถึงไม่ใน1,000รู้สึกมัน ได้แค่ของพี่ได้แค่900เอง ผมน่าจะถึงนะไม่ก็900กว่า900เศษๆฮะไปไหนว่าชุดรู้สึกจะชุดอะไรวะเนาะใครรู้ว่าชุดไหนบวกโชคเยอะก็รบกวนบอกพี่นิดนึงเนาะอันไหนดี อยากลองเล่นในหอนาฬิกา ไม่ลองละครับ หอนาฬิกา ไม่ลองละฮะลองเลยครับ หอนาฬิกา หาชุดก่อนหาชุดชุดอยู่ไหนวะเหมือนจะเลยไปแล้ว เคยใส่ชุดไหนวะ มีสอนให้รู้ว่า ครับให้รู้ว่า ดูเรื่องของไม่ยากหรอกเนาะพิมพ์เข้ามาในไลฟ์สดก็พอเนาะไม่ต้องทักเข้ามาส่วนตัวเนาะพี่ไม่ค่อยอ่านในส่วนตัวอยู่แล้วรองเท้าอันนี้บวกโชคตอนนี้โชคมี500 เอ้ยมีโคนันเปล่าวะโคนันเหรอฮะ600แล้วโชค600แล้วก็หาปีกก่อนบวกโชคปีกไหนบวกโชคดีเอ่ยก็บอกแล้วไงว่าต้องเอาพิมพ์มาในนี้เนาะพี่ไม่อ่านในแชทในที่พิมพ์ส่งข้อความมาหาเนาะหาปีกก่อนปีกไหนดีปีกบวกโชคเยอะๆจะได้สุ่มของดีๆหน่อยได้ดีๆ40ป่ะอันนี้ปีกบวก40 ยอดรับมาเป็น200แจกของมาแจกเนาะแจกทุกคนแหละสำหรับคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนี่เจอปีกแล้วบวกโอ้700โชค700แล้วมึงจะเอาขนาดแค่นี้เหรอวะ 1,200ครับโชค1,200ครับโชค1,200ฮะ ความสุขบ้าง ขอลงมาอ๋อโอเคเดี๋ยวรอพี่สุ่มนะรอพี่สุ่มใจเย็น เดี๋ยวเราจบดี แจกยูกิเหรอยูกิก็ได้เดี๋ยวให้นะ เป้ ฮะ มือ ฮะ ดูตัวอาก้อนดิ ทำไมครับ ใช่ป่ะ เหรอฮะ เขาจบดินแล้วเขาจบดอกไม้หรือเปล่าเนี่ยดูดิ แป๊บนึงฮะเดี๋ยวผมเดินก่อนอ้าวค้างที่จะเดินนี่ค้างอีกแล้วชุบไหนวะใช่ครับจมครับขาจมลงไปฮะ เขาจบ โชคได้แค่นี้แหละฮะ1,034แล้วก็ได้แค่นี้แจกยังกำลังจะแจกจ้าเนาะชุบโอเคมาโชค1,034เนาะโอเคมาซึ่งอันดับแรกเราจะแจกสัตว์เลี้ยงก่อนกี่ตัวดีครับเจ๊ฮะกี่ตัวดีเอ่ยขอคุโระเราต้องเข้าร่วมกิจกรรมกับพี่สิเนาะพี่ให้แต่เราต้องเข้าร่วมกิจกรรมกับพี่โอเคไหมโอเคเนาะโอเคเอาเป็นว่าเราจะเปิดสุ่มมาก่อนเลยแล้วเราจะพิมพ์ว่าเอายังไงดีว้าฮ่าพี่อยู่ไหนพี่อยู่บ้าน พี่ก็อยู่บ้านแต่พี่ฮ่าเจ๊ 60 ล้าน อะไร60 ล้านฮะอะไร60 ล้านฮะ พี่ชวนเขามี60 ล้านครับ TR หรืออะไรครับตัวนี้มี73 ล้านครับผม ไม่
มาดูอันนี้ดูเคียบไม่ชัวร์ป่ะโอ้โหโคตรเยอะ ออกมาแล้วนะฮะโอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงฮะเดี๋ยวผมส่งเข้ามาเลยฮะเดี๋ยวผมขออันนี้ก่อน พี่ ส่งให้ เล่นกับถึงล้านหนึ่งเลยเคียบ อืขนาดนั้นเลย โอ้โห ใครจะเติมเยอะหน่อย คุณลุงนี่เขาซัดโหดจริงๆนะฮะสำหรับคนที่ได้สัตว์เลี้ยงไปแล้วนะฮะก็ถ้าใจดีก็แบ่งสัตว์เลี้ยงให้คนอื่นเขาบ้างเนาะ แค่เหลือเนี่ยแค่เหลือเนี่ยใครจะซื้อรหัสต่อไหม ขนาด เป็นรหัสที่3แล้วเนี่ย อีกแล้วเหรอฮะ แต่ที่เหลือนี่จะเปลี่ยนรหัสเปลี่ยนยังไงก็เปลี่ยนเลย อืม ไม่มีการขโมยแล้วที่แกได้สมัครใหม่เคยเนี่ย อืมแป๊บหนึ่งสิอะไรเนี่ยอะไรต้องพี่3สิเนาะต้องพี่3เท่านั้นพี่พิมพ์3เท่านั้นนะไม่งั้นไม่ได้เนาะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยอย่างงี้ไม่ได้นะพิมพ์2เนี่ยอย่างงี้นะไม่ใช่นะอันแน่มีพิมพ์มาแล้ว1คนรัวๆเลยอ้าวแน่จบ โอเค ได้มาแล้วเนาะ1คนชื่อมาแล้วต้อง3เท่านั้นเนาะถ้าส่งมาก่อนหรือส่งแล้วไม่ใช่3ก็จบเหมือนกันนะ3แล้วต้องส่งมาคนแรกเนาะโลมานี่เองขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเนาะสำหรับอะไรเนี่ยอะไร TR สักอย่างเนาะโอเคส่งมาให้แล้วเนาะแจกอีกกี่ตัวดี8ตัวเลยแล้วกันนะเอาเต็มที่ไม่ใช่ให้พิมพ์3ให้พี่พิมพ์3เนาะแล้วเราค่อยพิมพ์ชื่อตัวละครในเกมเรามาเดี๋ยวพี่จะได้ส่งของให้เนาะอย่าพึ่งสิต้องรอพี่พิมพ์คนอื่นพิมพ์ไม่ได้ต้องพี่พิมพ์เท่านั้นเนาะแล้วก็อย่าโดนคนอื่นเขาหลอกนะพิมพ์3เนี่ยอย่าโดนนะ เลยใส่เปลี่ยนกูไปหามันตอนมันเรียนผมเรียนเดา เอาละทีหลังนี้แชทนิ่งขอซ้ำได้ไหมก็แล้วแต่เลยเนาะแล้วแต่เลยอยากได้เอาพี่ให้แล้วกันขอซ้ำได้เนาะแต่ว่าถ้าใจดีก็แบ่งให้คนอื่นเขาบ้างสิใช่ไหมถ้าไม่ใจดีก็เอาเลยเต็มที่ไม่ได้ให้พิมพ์3ให้พิมพ์ชื่อคือถ้าพี่พิมพ์3ลงไปแล้วคือเราต้องพิมพ์ชื่อตัวละครในเกมมาให้พี่แต่ถ้าพี่ไม่ได้พิมพ์3หรือพิมพ์อย่างอื่นห้ามพิมพ์ชื่อเนาะแล้วต้องพิมพ์มาคนแรกด้วยหลังจากพี่พิมพ์3งงอะไรก็เนี่ยรอพี่พิมพ์3ไง2เนี่ยออกอีกคนละ ยังงงกันอีกต้องพิมพ์ให้ไวๆสิเนาะต้องไวๆใครได้แล้วก็แล้วแต่เราเลยเนาะว่าจะแบ่งให้คนที่ยังไม่ได้หรือจะเล่นเองก็แล้วแต่เนาะฮะเอาสมบัวไฟเดือดนิด1ตัวหนึ่ง เอาอะไรนะครับ บัวไฟ เอาอะไรนะฮะ วัว วัวไฟจะบอกว่าผมก็ยังไม่ได้เลยฮะวัวไฟ ได้มาหน่อยดิขาดตัวเดียว เหรอฮะ สุดยังไงไม่เคยได้เลยเล่นหมดตุนเป็นหลายบาทเลยนะใจเย็นแหมพิมพ์กันให้ไวๆหน่อยสิพี่พิมพ์3ปุ๊บคือต้องตอบมาแล้วเนาะต้องพิมพ์พี่พิมพ์3ปุ๊บต้องตอบให้ไวเข้าใจเปล่าไม่ค้างได้เลยว่ะค้างเลยก็ถ้าใครโชคดีแล้วก็ถ้าพี่เผลอได้มังกรมาก็ถือว่าให้เลยนะพี่ไม่เก็บไว้เองหรอกเนาะไม่มังกรเป็นของได้ยากใช่ไหมใช่ครับมีวิธีสุ่มไหมอันดับแรกนะฮะเราจะลองใช้สูตรไปดูกันนะครับอันดับแรกเราจะมาวน3รอบกับตัวที่เราอยากได้นะฮะเอาเมาส์วน3รอบก่อน เหมือนเดิมสูตรเดิมเลยเมื่อเช้าเนาะเอาแบบอย่างนี้เอาง่ายๆให้ตอบคำถามไปเลยให้ตอบคำถามนะฮะเนาะนั้นเอาเป็นว่าเรามาตอบคำถามกันดีกว่า
ซึ่งคำถามนี้ก็จะง่ายมากสำหรับ ใครตอบเร็วสุดให้เองตอบเร็วไปปุ๊บแล้วให้รีบตอบมาว่านี่คืออะไรอะไรเงี้ยครับเปก็ลองเลือกคนที่คำถามออกมาว่ามีใครบ้าง นั้นผมจะถามสำหรับ ถามว่าตอบถูกกันหมดก็สุ่ม โอเคฮะนั้นคำถามแรกเลยจะเป็นคำถามโปรดของผมก่อนเลยแล้วกันเนาะ ยังไงล่ะ คำถามแรกนะครับคำถามคือเราจะมาถามตอบนะสำหรับคนที่ดูผมบ่อยๆเนาะจะรู้ว่าพี่จะชอบอะไรหรืออะไรยังไงนะคำถามคือถึง อะไรวะยังไม่เห็นรู้เลย เอ้าจัดไปคำถามคือพี่เป้ชอบโปเกมอนอะไรตอบมาให้ไว เป็นคำถามที่ง่ายมากเลยนะ คำถามที่พวกกูรู้แล้วแหละกูตอบไม่ถูกเลยนะ โอเคนะ มีนับถอยหลัง5 4 3 2 1 0หมดเวลาจบ มีใครตอบ โอเคมีคนตอบถูกก็มี1คน2คน3คนเท่านั้นนะจ๊ะสรุปคือพี่จะตอบว่า EV เนาะ EV ก็ไม่ใช่เนาะไม่ใช่ EV นะ EV นี่พี่ไม่รู้จักตัวไหนเนี่ย EV คำถามทำไมคำถามที่ง่ายไปหน่อยไหม เอาครับก็สำหรับคนติดตามผมไงนะอันนี้ผมแจกให้ ง่ายมาก ให้หมดเลยอ้าวส่งตัวชื่อตัวละครมาเดี๋ยวผมสุ่มของให้เนาะสุ่มสัตว์ผีให้คนละตัวเลยเอาคนแรกก่อนเลยเนาะผมก็ส่งชื่อมาให้แล้ว เคยเล่นไหมปืนหมักข้าวหลาม ปืนอะไรนะฮะหมัดข้าวหลาม ข้าวหลาม ปืนข้าวหลามปืนอะไรวะ หายากนะปืนนี้แล้วก็แรงด้วย ไม่เคยครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ ใส่ไว้ในเกมเขาอยู่เอาใส่ไว้ เฮ้ยโอ้โหวัวออก วัวออกฮะเอาไงเอาครับเอาไงเจ๊ครับวัวออกครับไงเอาไงฮะ ฮัลโหลครับเจ๊ครับวัวออกครับวัวออกแล้วฮะ ทำไม คนที่ได้คือเทพพีพีนะฮะ ครับผมโหนี่คุณโชคดีมากเลยนะแหมคนแรกตอบคนแรกแล้วได้ของดีแล้วด้วยโอเคคนต่อไปก็เป็นคุณแบงค์งุ้งงี้เนาะผีไฟนี่เองเนาะโอ้น่าจะได้ไม่เป็นไรเนาะแล้วก็คนต่อมาก็ใครเอ่ยถ้าตอบมีอีกคนนี่หว่า4คนคิมส่งชื่อตัวละครให้พี่ด้วยเนาะของเราถูกเนาะอันนี้เหรอโอเคเดี๋ยวให้อันนี้ก่อนไหนว่าแหมดวงดีนะเราเนี่ยฮะเทพพีเนี่ยโหดเหลือเกินอันนี้ก็ของเอโกะเนาะเอโกะได้ไรเดี๋ยวพี่ถามบัวไฟอีกแล้วโอ้โหออก2ตัวเฮ้ยบ้าเอโกะครับคุณได้บัวไฟครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมเนาะซึ่งนี่พี่นี่สุ่มจริงๆนะเนี่ยแล้วก็คนสุดท้ายก็จะเป็นน้องคิมเนาะน้องคิมโอเคจริงเดี๋ยวคำถามต่อไปอย่ารอก่อนเนาะได้ต้นไม้วัวออก2ตัวรวดเลยสุดยอดป่ะเนาะโอ้โหเป็นไปได้ไงเนี่ยสมแล้วที่เป็นผม ยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้วัวผีทั้ง2คนนะแหมโชคดีมากเลยเนี่ยฮะได้ไป2คนเลยสุดยอดซึ่งเดี๋ยวของเจ๊รอนอกรอบแล้วกันฮะ เอาล่ะคำถามต่อไปถามอะไรดีเอ่ย หลังจากนี้พี่จะเอาคำถามโหดๆแล้วเอาอะไรดีเอ่ยใจเย็นเดี๋ยวพี่จะถามคำถามเนาะแล้วให้เราตอบกันมาเนาะ
อ่าอะไรครับอะไรครับโอเคครับผมโอเคครับคำถามเอาไงดีเอ่ยฮะเอาเป็นว่าเราแบบเอาแบบยากๆหน่อยเนาะ ยากไหมยากมากกว่านี้ยากขนาดไหนวะ คำถามคือ เป็นไงวะ คำถามคือ เลขที่พี่ในห้องคือเรียนคือ เลขที่เท่าไหร่ ตอบยากกันหน่อยแล้วล่ะ อ้าว5 ไม่น่าใช่มั้งไม่น่าใช่มั้ง5 เนี่ยเอาละ13 23แป๊บนึงทำไมมันมีลงท้ายเลข3เลข5เลข1โอเคเอาไง16เอาต่อเอาตอบ23เอามีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมพอยังคือจะบอกว่ามีคนถูกนะมีคนถูกนะที่พิมพ์มาพอแล้วนะแค่พิมพ์คนละรอบพอนะพิมพ์แค่คนละรอบพอพิมพ์แค่คนละรอบพอเนาะรบกวนพิมพ์แค่คนละรอบนะถ้าใครตอบเกินนี่ไม่ให้เนาะเอาละ ตอบมาแล้วเนี่ยคือเปลี่ยนคำถามไม่ได้แล้ว จบ แก้ไขไม่ได้ จบแล้วโอเคนะซึ่งพี่จะเอาคนอันแรกนะที่ตอบมาให้พี่ซึ่งอันไหนว่า13ไม่ใช่23ไม่ใช่5ไม่ใช่แต่ว่า1นั่นเองดีว่าใช่นะจ๊ะสำหรับคุณอะไรนะอันนี้อย่าขอก๊อปชื่อไว้หน่อยเนาะคนนี้ปั๊บแล้วก็คนไหนเอ่ยที่ตอบ1มาอันนี้ตอบ1มาให้ตอบไปครั้งเดียวนะเราเนี่ยอ้าวสำหรับคนที่ตอบถูกส่งชื่อตัวละครให้พี่ด้วยนะจ๊ะเอาล่ะสำหรับคนที่ตอบถูกนะพี่เลขที่1นั่นเองยังโหดเลยเป็นไงส่งชื่อตัวละครมาด้วยเนาะโอเคซึ่งคนส่งมาก่อนก็เป็นอะไร TR สักอย่างอะไร TR เนาะเดี๋ยวพี่สุ่มให้เราก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ของอีกคนส่งชื่อมาให้พี่ด้วยเนาะเดี๋ยวพี่ส่งของให้ปั๊บผีลูกไฟนั่นเองเนาะเราได้ผีลูกไฟเอาไปซะเนาะแล้วก็โอเคชื่อเราดิช้าจังเลยครับ พี่ชวนพาไปเลี้ยงข้าวกินไหม ที่ไหนฮะ ตามตี ผมนี่ออกไปไหนไม่ได้ อ้าวได้ผี ตามชื่อว่าตามตี ตำตีซะด้วยนะอ้าวเอาเป็นคำถามสุดท้ายเนาะคำถามสุดท้ายถามว่าอะไรดีครับผมคิดไม่ออกแล้วผมจะถามอะไรดีเจ๊ลองพิมพ์มาให้ผมดูหน่อยฮะว่าผมจะถามอะไรดี ทำอะไรเหรอ นั่นสิฮะพิมพ์เข้าแชทส่วนตัวนะฮะเพราะว่ามีคนอยู่ในทอล์กเหมือนกันใช่เหรอเราได้เหรอฮะพิมพ์ที่หลังพี่ไม่นับเนาะพี่เอาดูครั้งแรกเนาะเราตอบ23ก่อนครั้งแรกเลยฟ้า55เนี่ยไม่ได้พี่ดูครั้งแรกที่พิมพ์มาครั้งแรกที่ส่งมาเลยเนาะเล่นไอดีใครครับไอดีสปอนเซอร์ครับเนาะเอามาแจกของนะฮะซึ่งคำถามที่3ใช่ไหมเอ่ยน่าจะคำถามที่3เราเอา5คำถามแจกกันอะใครตอบถูกให้ทุกคนเลยอะที่ถูกซึ่งถ้าตอบอย่าตอบซ้ำเนาะไม่ใช่อย่าตอบซ้ำดิคือจะว่าไงดีอย่าตอบมาเกินจัดมาฮะคำถามนี้คือง่ายๆเกี่ยวกับตัวนี้คนนี้พี่ชวนเลย ครับผม เขาชอบใช้ตัวอะไรมากที่สุด2ตัวใครตอบได้ไหม แหมผมตอบเลยครับอันดับแรกโชวอนเลยครับ เขาให้ตอบตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้เพียงแค่2ตัว5ตัวตัวไหน อ๋อนั้นผมก็จะใช้คำถามนี้เป็นแต่ว่าเปลี่ยนเป็นผมดีกว่าไหม นะ เอาเป็นเบอร์ คำถามคือ เชื่อเขาบอกว่าเอาคำถามเกี่ยวกับว่าตัวเองทำอะไรบ้างกล้าไหม
ตอบมาได้แค่คนละ1ครั้งเนาะตอบมาได้แค่คนละ1ครั้งเนาะโอเคพร้อมยังพร้อมกันยังโอเคลุยคนละครั้งพอเนาะคนละครั้งพอ โอ้โหรัวๆเลยอ้าว10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0จบจ้าเนาะ แต่ถ้ามันไม่จบขึ้นมาทำไงอะ ต้องจบสิฮะเดี๋ยวจะเยอะฮะเนาะ เป้ ครับ เดี๋ยววันหน้าเรามาเล่นรอบหน้าเราใส่ชุดนี้เหมือนกัน ได้ครับได้ ไม่เป็นไรเอาทีนี้ ซึ่งตัวละครที่พี่ชอบใช้นั่นก็คือแทนจิ้งจอกน้อยนั่นเองใครกันเนาะนะ มันก็มี2ตัวก็ไอ้หัว จิ้งจอกน้อยหัว แดง ใช่หัวฟ้าจิ้งจอกน้อยหัวฟ้านะฮ่านั่นก็คือชิโฮะนั่นเองเนาะ เป็นคำถามต่อไป พี่ชอบใช้ชิโฮะเนาะ ให้ทุกคน ดีครับทุกคนชอบขอถามว่าทุกคนรู้ไหมว่าพี่ชอบตัวอะไรเพศอะไรไม่เสร็จ เอาละคำถามเราจะถามกันว่า คนที่อยู่ในกาลิน่ากับผมนี้ในห้องทอล์กนี้ชอบใช้ตัวละครอะไรโอ้โหจินนี่ออก ไม่เพศอะไร แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคนแรกที่ตอบมานะได้จินนี่ไปเลย จัดไป ไม่ใช่ตัวละครหมายถึงเพศตัวละคร ไม่ใช่สำหรับคนตอบมาให้ผมไงคนที่เขาตอบคำถามผมมาเดี๋ยวผมค่อยพิมพ์ถามอีกทีฮะ ชุดนี้นะ สำหรับ Sony รีวิวครับรบกวนช่วยส่งชื่อตัวละครมาให้ผมด้วยเนาะ อย่าลืมด้วยชุดนี้ใส่ให้หมดนะครับ ได้ก็ได้ พี่เชียวเขาบอกว่าอยากเห็นคนใส่ชุดแบบเดียวกันให้หมด ได้ก็ได้นะเทพีพีอีกแล้วเหรอเราเนี่ย คนดำ ต้นกล้าเนาะ เป็นยังไงเขาอยากเห็นความแบบอลังการของชุดนี้ดูชุดนี้ไม่ค่อยเห็นใครเอามาใส่เขาอยากให้เอามาใส่หน่อย สำหรับโบทคุงเดี๋ยวทีละคนเนาะอย่าพี่ไล่ทีละคน ก็ใครที่ตอบถูกก็รบกวนส่งชื่อตัวละครมาให้พี่เนาะอย่าโกงกันนะ เข้าใจตรงกันนะของเนี่ย เอาละ เป้ ฮ่า ตอนเล่นพี่รู้สึกว่ามีใครอยู่ในท้องแล้วเปล่าช่วยดูให้หน่อยดิ ใครอยู่ในทอล์กฮะอ๋อมีคนอยู่ในห้องทอล์กอีกคนครับผม ใครอ่ะ My Love Channel ครับ นะไปขี้เคยเห็นบอก ก็ คิดแก อยู่ๆก็อยู่ในสตรีมสดผมไงฮะชอบมาพิมพ์อยู่เหมือนกัน นะครับ ผม แม่มึงรู้สึกว่าเคยเห็น แป๊บหนึ่งเหลือใครวะยังไม่ส่งบอกไปแล้วก็ที่ถูกก็จะมีคิมเนาะแล้วก็โอเคแป๊บหนึ่งนะส่งให้คิมก่อนแล้วกัน ชาวภาษาไทยนะเว้ย ได้โลมานะจ๊ะนะคิมนะเราได้โลมาไปเอาไปกอดเล่นไปเสร็จแล้วก็อะไรสักอย่างโอเคปั๊บของคุณจะได้ตัวอะไรถ้าโชคดีก็มีมังกรโผล่ออกไปบอกเลย แบบโผล่ยาก โผล่ยากมากแต่เมื่อกี้ได้จินนี่มาตัวหนึ่งนะฮะใครได้จินนี่ก็โชคดีนะครับ ที นะ นี้ก็ได้สุ่มเองได้เองด้วย เหรอฮะ ไม่มีใครสุ่มให้ได้เองเลยที่นี่เนี่ยใช้เวลาตั้งนานกว่าจะสุ่มได้ โดยรวมหมดใช้เงินไปทั้งหมดชั่วโมงละกี่ล้านแพงมาก เอาละนะครับ ก็ปิดคำถามเมื่อกี้กันเลย จบคำถามเมื่อกี้ที่ถามไปว่าคนที่อยู่ในห้องทอล์กกับผมนี่เขาชอบใช้ตัวอะไรนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมมานั่งไล่อ่านคอมเมนต์เนาะโชวอนมิโฮะชิโฮะนะฮะแล้วก็อะไรอีกเอ่ยโชวอนกันทั้งนั้นเลยกราฟแป๊บหนึ่งกราฟมันไม่ใช่นี่นะกราฟนั่นอะไร กายลาบเหรอลาบ
ลาพาซาลุ เรื่องมีถูกแล้ว ลูซี่ เอาจะเฉลยแล้วนะ อ้าวโอเคฮะ รับไฟหลัง ผมจบไปแล้ว ผมปิดแล้วก็มีบิ๊กโบด้วยอันสุดท้ายครับผมเนาะจบหลังจากนี้พี่ไม่เอาแล้วเนาะคำตอบคือ นี่ไงนี่ชีโฮลูซี่ชีโฮกายถูกปิ๊กเลยคนที่ตอบถูกอะ สรุป ตัวที่เหลือไม่ได้ใช้เลย โอ้โหจะเยอะไปไหมฮะ อย่างนี้ผมก็แจกเยอะสิ นะ เอาเลยตอนนี้ตอบถูกแล้ว โอ้โหทำไมเจ๊ทำกับผมอย่างนี้ เอาให้หนาคำถามง่ายๆ โอเคครับนั้นก็คนที่ตอบถูกรบกวนส่งชื่อมาเนาะนั้นเอาเป็นว่ารอบนี้ผมแจกให้ทุกคนเลยแล้วกันเนาะแจกให้ทุกคนเลยแล้วกันเอ้าพิมพ์ชื่อมาส่งก่อนได้ก่อนโอเคพิมพ์พี่แจกให้หมดเลยรอบเนี้ยแจกให้คนละตัวอ่ะแค่รอบเดียวเนาะพี่แจกให้หมดเลยถือว่าเป็นรอบโปรโมชั่นดีจ้าเนาะกินนิ้วพี่เป้แป๊บฮ่ากินนิ้วพี่ทำไมเนี่ยเนาะ ลื่น สำหรับใครส่งมาก่อนก็อาจจะได้โชคก่อนเนาะนะเดี๋ยวพี่ไล่เปิดทีละคนเลยเนาะเฮ้ยโอ้โหจีนี่ออกอีกตัวแล้วเนาะสำหรับ My Love Channel เนาะจัดไปนะจีนี่ออกบอกแล้วส่งก่อนได้ก่อนได้ของดีด้วยเป็นไงล่ะชิงฟอร์จูนออกสำหรับเทพพีพีนะครับเนาะแล้วก็ฟา4545ได้ลูกไฟวิญญาณไปนะจ๊ะแล้วก็ใครเอ่ยอันนี้โอเคนะเดี๋ยวไล่ทีละคนเนาะเยอะอยู่เหมือนกันมีโชว์จริงจะไม่ได้โชว์จากพร้อมกับพันธุกรรม ส่งชื่อมาแค่คนละรอบพอนะอย่าโกงกันนะเฮ้ยวัวไฟในตำนานออกนะจ๊ะสำหรับโบ๊ทคุงรับไปเลยถือว่าดวงดีนะเราเนี่ยรัวเลยเปิดรัวเลยโดฟินออก คงบอกคำเดียวว่าของที่ส่งไปใช้เงินไปทั้งหมดกี่บาทแล้วเนี่ย หมดไปน่าจะหลักล้านแล้วมั้งฮะเนี่ยเกือบหลักละหมดไปเท่าไหร่วะ500,000กว่าครับเอ้ยไม่ใช่500,000น่าจะเกือบหลักล้านแล้วล่ะฮะเกือบเฮือ แบบนี้เดี๋ยวเราจะมีการพักหน่อยแล้วกันเนาะ ใช่ฮะ พักเล่นไว้นอกรอบกันเล่นนอกรอบกันหน่อยพักไปก่อนเดี๋ยวจะขอเล่นเที่ยวเนี่ยนอกรอบพักหน่อย อ้าวทำไมชื่อนี้ใช้ไม่ได้พิมพ์ชื่อมาให้พี่ผิดหรือเปล่าเนี่ยนั้นก็คนต่อไปเลยแล้วกัน ถ้าพี่ผิดก็อดได้ของจ้ะอย่าลืมนะ ชุบเรื่อยเนาะป๊าบผีไฟอีกแล้วสำหรับคนที่ได้วัวผีหรือได้จินนี่ไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่นั่งไล่อ่านไปเรื่อยๆแหละเยอะเหลือเกินฟอร์จูนเนาะได้ฟอร์จูนสำหรับอะไรเนี่ยอ้าวชื่อไม่ถูกอีกแล้ว อย่าลืมให้จับให้พี่โชว์เขาหน่อย อะไรฮะ ก็เอารูปไปดูเนี่ยเขาบอกว่ามันใส่ชิ้นนี้หมดหน่อยเป็นแชร์เล่นไหมให้ใส่ชิ้นนี้ เพื่อ ทุกคนเลยเนี่ยเขาอยากเห็นในชีวิตเขาเลยเนี่ยไม่ใส่ชุดแบบนี้เหมือนกันทุกคนเลยทุกคนเขาอยากเห็นไหมจะทำได้ไหม เราสปอยแพทหน้าเลยดีไหมฮะรู้สึก
ทางพี่มังกรเขาจะเริ่มสปอยแพทหน้าแล้วฮะเราสปอยบ้างเลยดีไหมครับ เพื่อลากและกระชากคนดูมาฮะ เนาะเอาละแป๊บหนึ่งอย่าพี่ไล่ทีละคนก่อนเนาะใจเย็นไล่แจกทีละคนก่อนชิงจินนี่ออกอีกตัวแล้วจ้าสำหรับถ้าใครได้แล้วก็พี่ก็ถือว่าให้ไปเลยเนาะให้ไปเลยแล้วเดี๋ยวเราเลย ปาของทิ้งไปเลย ว่ะรอแป๊บหนึ่งเนาะกำลังไล่ทีละคนอยู่โดฟินออกชิงโอเคแล้วก็จัดไปลัคกี้ออกโหลัคกี้เพิ่งมาวันนี้ตัวแรกแล้วนี่ฮ่าเงินพันเลย จัดไปเรื่อยมังกรก็ยังไม่ออกสักที ก่อนแทบจะไม่ออกกว่าเลยเหี้ยเอ้ย เคยมีออกบ้างไหมฮะมังกรเนี่ย มีคนเคยได้อยู่หลายละคนอยู่ แล้วฮะอ้าวเหรอพี่ข้ามชื่อเราเหรอไหนว่าหาชื่อก่อนไหนว่าอันนี้ชื่อเหรอเนี่ยพี่ก็นึกว่าพิมพ์มาเล่นไม่นึกว่าใช่ชื่อ โอเคเดี๋ยวพี่ส่งให้เอา เอ้ย ฮะ เป้เราเปิดเพลงไปให้สุดขอบฟ้าดิ น่าจะได้อาจจะได้ก็ได้ ไปสุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา ของดีเราเปิด จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ฝันใฝ่ไม่ว่ามันจะใกล้สุดขอบฟ้า จะไปห้องน้ำยังไงเนี่ย จะไม่มีใครมาฉุดหรือมีแรง หรือร้องผิดวะ ไม่น่าจะผิด หรือมีแรงมาหยุดเราตราบใดที่เรานั้นไม่หยุดเรา ต้องลองดูคัดเข็มขัดติดเครื่องยนต์และเตรียมตัวพร้อมที่ย่าน GPS จุดมุ่งหมาย มาลองไงต่อฮะ เนาะ อันนั้นพี่ให้ไปแล้วเนาะสำหรับอะไรเนี่ยโอเคครับเนาะ200 ซับยังเนี่ย200 ซับยัง นะ 200 ซับยัง โอ้ยมึงก็ดูสิเดี๋ยวจะถึงนะ เหรอฮะเฮ้ยเดี๋ยวเตรียมฉลองจุดพลุฉลองแล้ว200 ซับเนี่ยเดี๋ยว200 ซับเมื่อไหร่นี่ผมหางานทำก่อนเลย 197 ซับเองเนี่ย เดี๋ยวผมหางานทำก่อนเลยอะจะ200 ซับอะ หางานทำก่อนเลย อย่าลืมว่าใครมีโลบ็อกอยู่ในเครื่องบ้างเนี่ยพี่จะพายนี่ไปด้วยไปไอเดียไปด้วยหรือจะมาไหม เหรอขนาดนั้นเลย อ่า เอาละเนาะเดี๋ยวพี่ให้คำถามสุดท้าย และกันมาแล้วโอ้โหยังดีนะเราเนี่ยมาทันคำถามสุดท้ายนะก็ยังดีเอาไงดีครับคำถามสุดท้ายครับ อืม นั้นคำถามสุดท้ายนี้พี่ให้ขออะไรก็ได้สำหรับ3 คนแรกที่ตอบถูกอะไรก็ได้ที่เป็น TR ในเกมอะไรก็ได้ทุกอย่างเลยที่เป็น TR ราคาไม่เกี่ยงเนาะโอเคไหม เอ้ย เอาไงดีครับคำถาม จริงเหรอวะ อะไรฮะ ครับพี่จวันบอกว่าเด็กเรากินเห็ดเลยจะโตไว ผมไม่ใช่มาริโอครับ วันนี้โอ้กินเห็ดแล้วโตไวคือว่าถามมาเพื่อนหน่อยไหม คำถามก็คือว่า อะไรดีผมจะถามอะไรดีเอ่ยถามอะไรดีมาแล้วโอ้โหโอเคครับอย่างน้อยก็ยังมาทันคำถามสุดท้ายนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผม จบเรื่อง เดี๋ยวเช็คก่อนผมจะ
อะไรดีคำถามสุดท้ายเอาอะไรดีมันต้องแบบยากๆหน่อยอะคำถามสุดท้ายอะมันต้องยากๆหน่อยผมถามอะไรดีว่าอย่าคิดก่อนคิดคำถามแป๊บหาในเฟซก่อนคำถามหาในเฟซก่อน เหี้ย คิดคำถามก่อนคิดไม่ออกก็คำถามคุณลุงนี่ฟังอยู่ไหมครับว่าไงฮะคุณลุงเขาฟังอยู่ไหมครับเจ๊ฮะคุณลุงเขาฟังอยู่ใช่ไหมครับคุณลุงครับแนะนำคำถามให้ผมหน่อยครับผมคิดไม่ออกแล้วผมจะถามว่าอะไรดีฮะ มึงจะเล่นมาเล่นอะไรกูดิ ถามว่าอะไรดีวะถามว่าอะไรดี จะเล่นแบบไหนล่ะชอบว่า คำถาม เรียบร้อย คำถามครับคำถามสุดท้ายก่อนครับ พี่ชอบเขาบอกว่า ฮะ ไอช่องว่าอันนี้เขาจะให้ทายว่าโปเกมอนตัวไหนอยู่ในภาคไหนให้เองบอก โอเคครับจัดไปฮะซึ่ง โปเกมอนตัวไหนอยู่ในไหนเดี๋ยวลูกมาประกวดทุกคนเห็นด้วยล่ะ โอเคครับผมนั้นอันดับแรกเราจะต้องไปหาจบหรือยังวะยังเนาะยังเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวพี่คิดคำถามแป๊บใจเย็นซึ่งส่วนมากก็น่าจะเห็นรูปพื้นหลังพี่แล้วเนาะน่าจะเห็นพื้นหลังพี่กันหมดแล้วนั้นจะถามจากรูปพื้นหลังนี่แหละเอาจะถามจากรูปพื้นหลังเลยเอาขึ้นไหมว่ารูปพื้นหลังขึ้นไหมเอ่ยอ๋ออันนี้เกมมันบังโอเคไม่เป็นไรนั้นรูปพื้นหลังเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวพี่เอารูปมาให้ดูซึ่งคำถามง่ายๆเลยนี่เลยขึ้นเต็มหน้าจอเลยอันนี้แหละคำถามง่ายๆเลยเนาะเอาเป็นว่านี่แหละตัวนี้แหละที่พี่จะถามนะซึ่งถ้าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวนี้นี่อาจจะได้เปรียบเนาะเรื่องโปเกมอนเราจะแจกแค่3คนแรกเท่านั้นขออะไรก็ได้ที่เป็น TR นี่แหละเป็นรูปหน้าปกพี่เลยเอานี่เลยคำถามคือคำถามนี่ก็คือ EV มีกี่ร่างนะ EV มีกี่ร่างนี่คือคำถามสำหรับโปเกมอนตัวโปรดพี่เลย3ร่าง4ว่ามาต่อไม่ได้ให้ตอบ EV ถามว่ามีกี่ร่างลืมแล้ว7 4โอเคไหมพี่จะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะอย่าจะเริ่มนับถอยหลังนะ3 2 1จบโอเคซึ่ง EV อย่าแป๊บนึงต้องหาภาพประกอบด้วยเดี๋ยวไปหาภาพประกอบแป๊บนึง EV นี้ก็มีทั้งหมดกี่ร่างเนาะเราจะเริ่มจากร่างแรกกันก่อนเลยนะซึ่งจะรวมกับตัวธรรมดาด้วยนั่นก็คือ EV เป็นร่างธรรมดาเนาะส่วน2จะเป็น EV ไฟฟ้าบูสเตอร์3ก็เป็น EV สายฟ้า Thunder แล้วก็4ก็จะเป็น EV น้ำ Shower 5จะเป็น EV พืช6 EV น้ำแข็งแล้วไงต่อนะมีอีกตัวไหมวะแล้วก็สุดท้าย7 EV ไม่ใช่7สิเฮ้ยแป๊บ7 EV พลังจิตธาตุแฟรี่8แฟรี่ไม่ใช่8นี่ตัวอะไรนะตัวสีดำลัคกี้ปะใช่ปะแล้วก็มีอีกตัวก็คือพลังจิตที่เป็นตัวคล้ายๆสีขาวเนาะมีทั้งหมด9ร่างนั่นเองซึ่งใครตอบถูกบ้างมีอะไรเนี่ย7มี7สรุปก็คนตอบถูกก็คงไม่มี เนาะสรุปตอบช้าไปมี 9ก็มีตอบถูกแค่ว่าอาร์มตอบถูกกับแบงค์ซาซ่านั้นสรุปผมให้2คนแล้วกันสรุปผมให้แล้วกันเนาะไหนๆก็ตอบมาแล้วอาร์มเองเอาอะไรเนี่ยฮะมีทั้งหมด9ร่างเนาะ
ก็จะมีเป็นร่างธรรมดาอีวีร่างไฟบูสเตอร์ร่างสายฟ้าทันเดอร์ร่าง3ชาวเวอร์ร่างที่ 4 ตามร่างเลยนะร่าง 4 ก็เป็นพลังจิตที่เป็นตัว 3 ตาของภาคอะไรนะซิลเวอร์แอนด์โกแล้วก็ 6 ก็จะเป็นธาตุมืดที่จากภาคซิลเวอร์แอนด์โกเหมือนกัน 7 ก็อะไรนะน้ำแข็งกับพืชที่มาจากภาคแบ็กแอนด์ไวท์แล้วก็9สิฮะมันมาโผล่ครับมันมาดูฮะสรุปเนาะคนที่ตอบมา2คนก็คือคุณแบงค์ซาซ่านะฮะกับอาร์มเอ้ยชื่อในเกมชื่ออะไรครับเนาะแล้วก็บอกของที่อยากได้มาด้วยเนาะที่เป็น TR เท่านั้นนะย้ำว่าต้องเป็น TR เนาะบวกของที่อยากได้ที่เป็น TR แบงค์งูงี้เอาอะไรดีเอ่ยเนาะแบงค์งูงี้เนาะสำหรับอาร์มอย่าเองค่อยว่ากันเนาะสรุปตอบถูกก็มีอยู่แค่2 คนเพราะหลังจากนั้นพี่ก็เฉลยกันแล้วไงอะไรฮะเจ๊จะดันผมทำไมนะฮะ เฮ้ยผิดตัว กดผิดปุ่มครับผมโอ้มีหมาเอาหมาดีกว่าเอาพาด้าโอเคเนาะสำหรับคนอื่นก็รอกิจกรรมครั้งหน้าเนาะเอาเป็นว่าไหนๆก็รวมกิจกรรมกันแล้วเนาะเอาไงดีเอ่ย200 ซับยังเนี่ย200 ซับยังใกล้แล้วโอ้โหทำไมไม่ได้200 ซับสักทีเนี่ยสำหรับพาด้าใช่ไหมไม่ค้างทีแบงค์งูงี้เอาพาด้าเนาะโอเคได้เดี๋ยวผมส่งให้เนาะแป๊บหนึ่งเล่นตะค้างกันนะค้างในไอ้นี่ด้วยหน้าไหนวะหน้านี้แล้วก็พาด้าต้องใช้จิตสัมผัสของขวัญอยู่ตรงนี้ลงชื่อตรงนี้เสร็จแล้วปิดตรงนี้แล้วก็แล้วกดปิดทำไมเนี่ยทำไมไม่กดส่งเอาพิมพ์ใหม่เลยอย่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอก๊อปชื่อแบงค์งูงี้มาก่อนอีก2 คนเท่านั้นส่งไปแล้วนะจ๊ะสำหรับแบงค์งูงี้นะส่วนอาร์มเองเอาชื่อตัวละครมาให้พี่ด้วยพี่ลืมมีเพื่อนอยู่นี่หว่าลืมไปเดี๋ยวส่งให้สุ่มนะพี่สุ่มให้นะจินนี่ออกไป2แล้วก็จินนี่ออกไปเท่าไหร่วะ3 ตัวมั้งนะวันนี้มาต่อหน่อยครับมาพี่หน่อยมาต่อตัวกันเหรอฮะถ่ายรูปหน่อย3 คนพอดีเดี๋ยวคำถามสุดท้ายแล้วกันให้ตัวละครนะสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครอย่าให้ตัวละครเลยแล้วกัน เนาะยังครับยังสุ่มให้อาร์มกันฮะถ้าได้ของดีก็ผมเก็บไปใช้เองฮะของกูนี่ขาดเชือกหัวไหนวะส่งฝั่งนี้แล้วก็อาร์มมันอยู่ไหนวะอาร์มคุงเอาไปเนาะแล้วก็คำถามสุดท้ายเอาค้างส่งให้เองแล้วขอสัตว์ผีพี่ส่งให้ละโอเคครับเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปมานานแล้วเนี่ยมาถ่ายพี่เร็วไปลงหม้อกันเหรอเฮ้ยเดี๋ยวพี่ก็ไปแล้วเนาะเอาเป็นว่าเราเก็บภาพส่งท้ายแล้วก็คำถามสุดท้ายก่อนให้2 คนที่ตอบไหนวะฮะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงกลางเลยฮะทำไมผมไม่เห็นวะพี่จะสตรีมตอนไหนอีกหรือเปล่าวันนี้พี่คงไม่ได้สตรีมเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ไปทำธุระข้างนอกเนาะจะแป๊บหนึ่งฮะลงกันฮะ
ถามเลยอันนี้อะไรเอ่ยทำไมพี่กรณ์เอาน่าจะเป็นไลฟ์สตรีมสด ก๊อปอะไรนะก๊อปไลฟ์สตรีมสดของพี่กรณ์แล้วเอามาลงเนาะนั้นผมจะถามอะไรดีกว่าถามอะไรดีเอาเป็นคำถามอะไรดีเอ่ยอ้าวเด้งฮะรู้สึกว่าเด้งฮะ ไปพูดเลยอะ ข้อหาอะไรครับข้อหาต่อตัวกันใช่ไหมฮะ ต่อตัวการได้ที่สุดเลยอะต่อตัวต้องผิดด้วยเหรอ นั่นสิครับว่าแต่ครบ200ซับยังเอ่ย ก็มาดูสิอีก2 คนน่าจะ200แล้วไป แล้วน่าจะนะฮะน่าจะ2 คน เนี่ย2 คน ใกล้แล้วเนาะ 2 แล้ว 200แล้วเหรอฮะ 2แล้ว โอเค เป๊ะเลย เอาละสำหรับคนที่อยู่นะจ๊ะเราจะแจกแอดมิน1 คนเท่านั้น 2แล้ว โอเคนะในเมื่อครบ2 300แจกให้เป็น2 คน พี่อายุเท่าไหร่พี่อายุ18นะอันนี้คำถามหรืออะไรเนี่ยนะพี่อายุ18เนาะพี่เคยตอบไปหลายรอบแล้วนี่ ถามกันจังเลยฮะ แต่บางคนเนี่ยก็ไม่ได้ปล่อยอายุเพราะกลัวว่าเด็กคนเรียกป้าจะ อ๋อผมไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอายุหรอก ไม่อยู่เหมือนกันพี่ช่วยเหมือนกันไม่มีใครถามกี่คนที่มีปัญหา ครบแล้ว200แล้วนะเด้งเฉยใช่เดี๋ยวต้องเช็คก่อนอาจจะเป็นแค่เรื่องโกหกที่เอามาหลอกพี่กันก็เป็นได้ พี่ต้องเช็คด้วยสายตาตัวเองไม่เชื่อเช็คในเครื่องโทรศัพท์ก็ได้ในโน้ตบุ๊กมันช้าเหลือเกินเดี๋ยวเช็คในเครื่องโทรศัพท์ก็ได้200จริงด้วย โอ้ย200จริงด้วย เมมคิดสร้างเขียนหาคนยังไงวะ ก็บอกเลยว่าผมเป็นพวกโซโล่เพลเยอร์ครับเดี๋ยวลูน่ามาแล้วค่อยสร้างแคนครับเดี๋ยวรอวันที่14แล้วผมจะเริ่มมีแคนเป็นของตัวเองครับวงเล็บแคนเป็นของตัวเอง มาสู้กูดีกว่า โอเคครับนะฮะ เรามาสู้กัน สำหรับ เพราะพี่ก็จะสร้างเขียนกันแต่ว่าพี่จะอยู่กับลุงชวอน เหรอฮะลูน่าผม เข้ามา เดี๋ยวผมลูน่าผมว่าไปอยู่ด้วยดีกว่าฮะประหยัดตังค์หน่อยฮะเอ้ยแคนนี้สร้างฟรีนี่หว่าไปอยู่ด้วยอะไรกันฮะง่ายดีฮะ พี่ชวนจะเอาคนรู้จักไปเท่านั้น ผมปั๊มให้พี่7 คนโอ้ thank you มากๆ thank you มากๆนะซึ่งเดี๋ยวรอพี่สตรีมครั้งหน้าเนาะเดี๋ยวพี่แจกตัวอะไรก็บอกเลยล่ะ เดี๋ยวผมเล่นเวทซับครับคอยซัพพอร์ตแล้วกัน โอ้โหมันจำเลยดีกว่า อ้าว คิดว่าเอ็นเป็นแรงมันจำเลย ไม่ใช่ครับผมวางแผนไว้แล้วผมจะเล่นเป็นอันนี้ครับอะไรนะenchant ครับ enchanter แต่พี่ชวนเขาจะได้เป็นตัวมาชิดตัวหน่อยหมายถึงเขาแบบเขาดักหน้าไว้ ของผมจะเน้นอันนี้ครับเน้นซับให้พี่ทำอะไรอยู่พี่กำลังคิดคำถามอยู่ว่าจะถามอะไรดี ขอยังไงก็ไม่มีสายเลือดอีกเลย เนาะแล้วก็เดี๋ยวของเดี๋ยวพี่แจกให้อีกทีนะตอนพี่เข้าเกมเนาะเดี๋ยวพี่ขอจดชื่อไปด้วยแล้วกันเนาะเดี๋ยวคำถามแล้วก็เดี๋ยวพี่แจกให้3 คนแรกที่ตอบถูกเนาะ อย่าเฉย แคนในเทเลเนอร์เหรอแคนในเทเลเนอร์พี่ยังไม่เข้าพี่ไม่เข้าอ่ะแคนในเทเลเนอร์พี่ยังไม่เข้าหรอก ไปทำด้วย เดี๋ยวพี่จะสร้างเองแคนในเทเลเนอร์เนาะสำหรับ สร้างชื่อว่าอะไรสร้างแล้วเดี๋ยวอีกสักวันเรามาแข่งกัน เอาครับผมเราจะมาวอลกิลกันฮะ เปิดศึกกิลระหว่างเรา2 คนนะฮะ ไม่ใช่เราสองคนที่จะร่วมด้วย ใครฮะคุณ แข่งลุงชวนกับเทียมไทยแลนด์ โอ้โหกี่กิลเนี่ยเอาเป็นว่าเรา มันก็น่าจะ4อยู่เลย อืม แคนพี่แคนไป เดี๋ยวเอาประมาณว่าแข่งแบบทัวร์นาเมนต์แล้วกันฮะ แคนว่าถ้าว่าชนะได้อะไรเขาเตรียมไปให้อยู่ มีอย่างนั้นด้วยนะฮะเดี๋ยวผม เตรียมของเบย์ด้วยที่เตรียมของอยู่ด้วย อ๋อครับผมเอาละซึ่งคำถามอะไรดีเอ่ย ถามว่า ขอ4 ซับช่องผมหน่อยจะได้ครบ100 ซับอ๋อเหรอหาเอาเลยจากในนี้แหละเนาะหาเอาเลย เอาไปถามคนนี้ หาเอาเลยนะในนี้ เดี๋ยวแต่ละคนไปบอกว่าให้เตรียมคุยกดให้ใช่ไหมเนี่ย เอาละเรามาถามอะไรกันดีเอ่ย เตรียมไปอ่านคลิปเราบอกมาจ้ะช่วงนี้ไม่ค่อยอ่านเดียว คำถามก็คือว่าพี่เป้ชอบฟังหรือร้องเพลง
แนวอะไรเนาะพี่ให้ของที่เป็น TR ทุกอย่างเลยที่เราจะขอ3คนเท่านั้นเนาะ3คนเท่านั้น โอ้ยผมยากเนาะ สำหรับ3คนเท่านั้นที่ตอบมาถูก3คนแรกนะแต่ถ้าตอบมาแล้วก็อย่าส่งมาอีกเนาะนะ สาวพูดไทย อ้าวเร็วๆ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 พิมพ์กันมาพี่ชอบเพลงแนวเพลงอะไร สองแล้ว อะไร2ฮะ 2แต่ยังไม่ขึ้นเลข1ของมันเลยด้วยซ้ำยังพออยู่เคย เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว ยังไม่ขึ้นเลข1เลยด้วยซ้ ๆทำไมไม่มีใครตอบเลย ำเงียบ คนดูกี่คนเนี่ยอุตส่าห์จะแจกของไม่เอาเหรอ อาจจะไปแล้วก็แบบว่า เหลืออยู่กี่คนเอ่ยอุตส่าห์แจกของปิดท้าย ฉากหนูที่สุดภาพเจ็ด ผิดแน่ๆฮ่าฮ่าฮ่าตอบกันมาหมดเลยเหรอสากลนะฮะ13คนดูเพลงสบายนี่มันแบบไหนอะบอกพี่นิดนึงเนาะมีคนดูตั้ง14คนพิมพ์กี่คนนะ1 2 3 4 5คนล็อกเหรออ่า เขียนพี่เขียนทักพี่ชวนกลับไปก่อนจริงเหรอ อ่า พี่ชวนเขาได้เคสโทรศัพท์ของเทลเนอร์มา โอ้ ดูบัตรชิ้น ส่งแค่รอบเดียวพออย่าส่งซ้ำเนาะกี่ชิ้นครับ เขาได้มาทั้งหมด10 ชิ้น เหรอฮะ ลายเทลเนอร์มี ของยี่ห้ออะไรครับเนี่ย ลายเปียวโรลายไอเบล่า แล้วของ ชิโนอะไร ของยี่ห้ออะไรครับยี่ห้ออะไรฮะโทรศัพท์เพลงมันนี่แบบไหนอะสรุปไม่มีใครตอบถูกจบแล้วกันจบ เราจะขายไว้ในนี้แล้วกัน อ๋อจะประกาศลงขายแล้วฮะ จะขายไว้ในที่เว็บของคุณเอ็มไทยแลนด์เขาบอกเนี่ย อืม ที่เอ็มมาแหละ ไม่มีใครตอบถูกสักคนทำไมไม่มีใครตอบถูกเลยเนี่ยตอบถูกกันนิดนึงดีพี่อยากแจกนะรู้ไหมเนี่ยพี่อยากแจกนะเนี่ยอยากแจกแล้วเนี่ยตอบถูกกันหน่อยเถอะ พี่อยากเปิดจริงๆเป็น อะไรฮะ อยากเปิดนี่อยากเปิดร้านขายหนังสือ อืมก็ดีครับ จะหาเปิดได้จะเป็นพอใจ อืม ให้เปมาซื้อเยอะ หนังสือ ๆ อะไรฮะ จได้หาหนังสือ ผมไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือแล้วจริงๆนะเนี่ยขนาดการ์ตูนผมยังไม่อ่านหนังสือเลย เทเลเนอร์ล่ะ เทเลเนอร์เคยอ่านอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ว่ามันมีแถมโค้ดอะ นั่นแหละ กูอ่านแล้ว เพลงนั้นแดนไม่ถูกก็ยังไม่มีใครถูกอีกสบายดีทีวีไม่ใช่ละแจ๊สก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ฟังสบายก็ไม่ใช่ เป็นเวอร์ซัมเนี่ยกูจะไปรับรางวัลสักหน่อยนะ เหรอฮะ ข่าวทำชูไปได้1 0,000ไปรับรางวัลเป้ไปด้วยทำได้1 0,000 อืมเพลงซึ้งๆไม่ใช่พี่ไม่ชอบฮะไปครับถ้าได้จริงๆนะฮะ แล้วก็หาให้เจอแล้วกันถ้าเจอพี่ ถ้าเจอใช่ไหมฮะ จะเห็นคนใส่ชุดสีขาว อันดับแรกเราจะมองก่อนนะฮะผมยาวๆตัวสูงๆนะฮะหมอลำจะบ้าเปล่าพี่ไม่ฟังเพลงหมอลำ นะ ผมไม่เคยเป็นคงหาที่ยาก ครับคงจะหายากน่าดูฮะต้องมองหาใส่ชุดผู้หญิงด้วย ใส่ผมยาว ไม่ใช่ใส่ผมดิฮะเจ๊ผมยาวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ ๆผมยาวด้วยปล่อยผมด้วย เพลงสตริงไม่ฟังจ้าสตริง เอ้า ที่ไม่ได้มัดผม สรุปให้แค่คนเดียวเอ้าขออะไรก็ได้ที่เป็นของที่อาในเกมเทเลเนอร์เอ้าเร็วถ้าตอบถูกแค่คนเนี่ยให้คนนั้นเลยยังไม่มีใครถูกสักคนเนี่ยผมยาวใส่กระโปรงเจอความรู้ไม่คิดว่าเป็นผู้หญิง เพลงแนวความรักพี่ไม่ชอบแนวความรักเนอะเรื่องมันเศร้าครับความโสด ยาวสดก็ทำให้เหมือนชิวาซี่ที่ยกเขายังไม่ถึงจะมีเลย เพลงแร็ก คนเขาสดเยอะ เพลงแร็กนี่มันคืออะไรล็อกหรือเปล่าพิมพ์ผิดปะเราเนี่ย มันจะพิมพ์ว่าเราพูดแบบ เพลงใน YouTube พี่ฟังเพลงพี่โหลดเข้าเครื่องโทรศัพท์อยู่แล้วพี่ไม่ฟังใน YouTube หรอกพี่โหลดจาก YouTube เข้าโทรศัพท์เลยโอเคเพลงแรปตอบถูกจัดไปเอาไปเลยรางวัลจบให้คนเดียวจบ วิธีจะแจกโค้ดเด็กๆเลยวะ ผมไม่มีไงฮะโค้ด มึงก็เติมเงินเข้าหรือว่าซื้อโค้ดอะไรมาหรือไปเติมซื้อโค้ดอะไรเงี้ยผ่านเว็บซี เหรอฮะ กูไม่เห็นมึงแจกโค้ดด้วยซ้ำเลย ให้คนเดียว มีพักนอกรอบกันหน่อยแล้วกัน
เนาะก็คุณ SADAD ASDASD นะส่งชื่อตัวละครมาให้ผมด้วยเนาะ วันเนี้ยพี่ชวนเขาเอาข่าวดูดามาให้ ครับอยากรู้เลยฮะ แย่มาแล้วเนี่ย เอาอะไรเอ่ย เขาบอกว่าที่เปิดให้ 14 ครับ งั้น 14 ปิดไว้ก่อนแล้วกันใครยังไม่รู้ขอปิดไว้ก่อนแล้วกัน ครับผม ขอให้ปิดไว้ก่อน อ๋อโอเคฮะเปิดคือเปิดอันไหนฮะเปิด Open หรือว่าเปิดโค้ดครับถ้าเปิดโค้ดมันมีประกาศบอกมาแล้ว เดี๋ยวเด็กมันรีบเกินเดี๋ยวเซิร์ฟมันจะเต็ม ใช่ครับใช่เข้าใจเลยโอเคสำหรับเราอยากได้ยูกิเนาะโอเคพี่ให้ละ เขาก็เลยบอกว่ากูไม่บอกอีกว่า ขนาดนั้นเลยต้องชนะ ไม่ ครับผมครับ เพาะว่ามันก็ใกล้จะเปิดแล้ว ครับ ซึ่งส่วนมากก็น่าจะรู้กันหมดแล้วมั้งครับ น่าจะรู้ว่าหลังเขาติดตามเพจในสัตว์6,000 คน ครับโอเคยูกิเนาะโอเคพี่จดไว้ให้แล้วเนาะเดี๋ยวรอพี่เข้าเกมเดี๋ยวพี่ส่งให้เนาะ ลาจะที่บอกไว้ก่อนนะว่าคนนี้เขาอยากสู้กับเองมาก ใครคะ คนนี้เขาไม่รู้จักเองเท่าไหร่นะ เหรอฮะนั้นเอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมเนาะส่วนวันนี้ตอนเย็นก็ไม่อยู่เนาะตอนเย็นผมไม่อยู่เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าผมจะสตรีมตอนไหนก็ฝากไปกดติดตามเพจผมด้วยนะจะได้รู้ข้อมูลข่าวสารว่าผมจะมาสตรีมไหมหรือจะสตรีมเกมอะไรหรือจะทำอะไรยังไง หรือกิจกรรมอะไรยังไงกันเนาะเอาละก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมนะโชคดี and bye bye เจอกันคลิปหน้าจ้า